นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับเกาะติดต่อเนื่องเราจะถกกันต่อกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วก็อย่างที่มีการรายงานมาล่าสุดนะครับเราต้องสูญเสียทหารกล้าอีก1 นายรวมทั้งหมด20 นายแล้วนะครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในครั้งนี้คุณผู้ชมครับอย่างนี้ครับทางด้านของกัมพูชาก็พยายามที่จะปล่อยข่าวที่ไม่เป็นความจริงหรือเฟกนิวส์เนี่ยออกมาตลอดเวลาแต่ในเวลาเดียวกันบนเวทีโลกเราทำได้ดีมากนะครับนำหลักฐานต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงจากฝั่งไทยออกไปประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับโดยเฉพาะในเวที UN นะครับคุณผู้ชมล่าสุดก็มีการไปตอบโต้บอกว่าทางกัมพูชารุกรานเราจนทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่ในชายแดนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกว่า 400,000 คนเนี่ยจะต้องอพยพโรงเรียนปิดอีกเป็นหลายสิบเป็นร้อยแห่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมข้อนี้แหละฮะที่กัมพูชาเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้ในข้อเท็จจริงได้แต่สิ่งที่เขาทำได้คือการปล่อยข่าวเฟกนิวส์ออกมาเรื่อยๆแล้วล่าสุดคุยโอ้อวดเลยว่างั้นเถอะบอกเขามี Gen Z นะยุค Gen Z คนรุ่นใหม่ Gen Z เนี่ยมากที่สุดในอาเซียนเพราะฉะนั้นหากการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชายืดเยื้อออกไปเขาบอกนะถ้ายืดเยื้อถึง5 ปีเราได้เปรียบแน่นอนกัมพูชาพูดอย่างนี้นะครับเราได้เปรียบแน่นอนเพราะว่าไทยเนี่ย Gen Z คน Gen Z น้อยเรามีคน Gen Z เยอะอันนี้ตกลงข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรส่วนมิติการเมืองก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะเรากำลังนับถอยหลังก้าวเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ในปี 2569 วันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับหลากหลายมุมมองท่านแรกก่อนเลยนะครับท่านเป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านพลโทพงศกรรอดชมพูครับเสนงครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับ2 ท่านนะครับท่านแรกครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์พร้อมด้วยนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีทั้ง2 ท่านครับขอบคุณทั้ง3 ท่านที่ติดรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยคุณผู้ชมต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะกับครอบครัวของผู้สูญเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งดูแล้วเราไม่อยากให้มันยืดเยื้อนะครับแต่ทำไมดูแล้วมันเหมือนจะใกล้ยุติแล้วแต่สรุปแล้วก็ยังไม่ยุติมันเหมือนบานปลายแล้วล่าสุดกัมพูชาก็ออกมาบอกว่าเขามีคนเจนซีเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นยืดเยื้อไปเขาไม่กลัวเพราะยังไงคนเจนซีจะขึ้นมาแทนและจะเป็นแนวรบใหม่ที่พร้อมที่จะลงไปรบกับไทยกัมพูชาพูดอย่างนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะเสนงเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะคือเขามาพูดแบบนี้ชัดเจนเลยนะว่าถึงเรื่องเจนเนี่ยนะครับจริงๆในปีเลือกตั้งปี 2018 เนี่ยประมาณสัก 70-80% คือคนรุ่นใหม่เขาเนี่ยไม่เอาท่านฮุนเซนนี่คือข้อเท็จจริงไม่เอาฮุนเซนตอนนั้นน่ะสมรังสีสมัยนั้นเลยโดนแบนโดนหนีออกนอกประเทศไปใช่ไหมครับแล้วก็ทางฮุนเซนเขาก็ใช้วิธีการที่จะควบคุมสื่อเต็มที่เลยแล้วก็ส่งญาติตัวเองเนี่ยมาดูลูกสาวมั้งดูแลเรื่องสื่อใช่ไหมแล้วก็ดูแลทั้งระบบแล้วก็เอารู้สึกอีกคนหนึ่งอย่างได้แต่ว่าคนรุ่นใหม่พวกนี้เนี่ยเขาก็คงจะไม่เดินตามคนอายุมากๆอย่างผมเนี่ยคุยเด็กก็ไม่ฟังเขาหาว่านี่เป็นอะไรก็ไม่รู้คนโบราณไดโนเสาร์ท่านฮุนเซนก็เหมือนกันถ้าแต่เชื่อว่าจะใช้เจนซีแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ว่าเขาเข้าถึงข่าวสารได้ข้อมูลได้เร็วเปลี่ยนความคิดเร็วแล้วเขาไม่ต้องการที่จะอยู่อะไรที่มันเป็นเรื่องของโบราณนี่คือปัญหาดังนั้นสิ่งที่คุณเซนกำลังทำทุกวันนี้ก็คือมาตีกับไทยเพื่อบัลลังก์ของตัวเองเพื่อเรื่องอะไรไม่รู้ซึ่งเขาไม่ได้สนใจผมไม่เชื่อว่าเด็กเจนซีของเขาเนี่ยจะมาสนับสนุนฮุนเซนในรอบต่อไปนะครับแต่ถามว่าจะลบถึง5 ปีมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยปี 2554 ใช่ไหม 2011 เนี่ยรบ 9 วันครับคราวนี้เป็นสถิติใหม่ละ11 วันตายคราวที่แล้วนะแต่คราวที่แล้วได้เป็นการดวลระหว่าง BM-21 กับปืนใหญ่ครับโดยเฉพาะซีซ่าแต่คราวนี้เราก็มีตอนนั้นถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยู่บนพื้นที่แผ่นไทยไงนี่คือปัญหาในรอบนี้ก็เลยมี2 มิติก็คือมิติแรกคือผลักดันให้ออกไปนอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ของเราให้ได้อันหนึ่งอันที่2ก็คือทำลายอาวุธสนับสนุนที่อยู่ข้างใน2 อย่างเนี่ยรวมกันจึงจะถือว่าจบงานนี่เป็นการวิเคราะห์ของเสนงนะครับผู้ชมแต่คนที่พูดเรื่องประเด็นเจนซีนะฮะคุณเทพไทยก็คือคุณเขียวรามีซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักสภาและประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาครับโพสต์บทวิเคราะห์ลงบนโซเชียลเลยนะฮะบอกงี้เลยนะยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไรกัมพูชายิ่งมีความได้เปรียบเหนือไทยมากเท่านั้น
เพราะมีเจนซีเยอะที่สุดในอาเซียนคราวนี้ถ้าวิเคราะห์ทางการเมืองแน่นอนคุณเทพไทยก็คร่ำวอดในวงการการเมืองแล้วก็วิเคราะห์ทั้งการเมืองไทยทั้งต่างประเทศนะครับเจนซีนี่คือเป็นเจนที่จะพลิกได้ขนาดนั้น หมายถึงว่าจะยอมพลีชีพแล้วก็ลงมาสู้รบ คือที่เขาอ้างว่าเจนซีเยอะเนี่ยเพราะว่าคือในช่วงนั้นคนเขาเกิดเยอะ ถ้าเทียบกับเรานะคือประเทศที่มันด้อยพัฒนาพูดตรงๆนะครับมันจะไม่มีการคุมกำเนิดใช่ไหมคนก็จะเกิดเยอะแล้วก็บ้านเมืองมันไม่เจริญไฟฟ้าไม่มีค่ำมาก็นอนเข้ามุ้งก็ลูกก็ดกมีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาในบ้านก็ทะเลาะกันก็ปลอบใจกันก็ลูกดกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยอันนี้สื่อให้เห็นไงว่าเขมรเนี่ยมันไม่พัฒนาในตอนนั้นน่ะบ้านเมืองอื่นเขาคุมกำเนิดเขาพัฒนากันหมดแล้วอันนี้ก็ทำให้เจนซีในยุคนั้นเนี่ยมันเยอะคราวนี้เจนซีเยอะเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับมาจะมาเป็นทหารได้มันดีไหมอ่ะเพราะเขากำลังคุยโวบอกเฮ้ยถ้ายืดเยอะไปเรามีเจนซีที่จะมาหนุนกองทัพนั่นหนุนคือใช่คือเขาคิดเรื่องคนไงคือเขาเรียกว่าเขาผลิตคนให้เยอะแล้วก็คนตายก็ไม่เป็นไรคุณจะเห็นเนี่ยเขามองกันคือมองคือฮุนเซนเนี่ยมองคนเขาเรียกคุณภาพคนคุณค่าของคนเหมือนกับผักปลานะคุณดูไหมล่ะรอบที่แล้วที่มาตายกันเป็นพันคนเนี่ยมันเก็บศพบ้างป่ะล่ะก็ไม่เก็บศพอีกแต่เขาบอกเราตายเป็น 5,000 นะตอนเนี้ยมันจะพูดยังไงก็ได้มันขี้โม้ใช่ไหมมันเช้าชูยังไงไอ้ภาษาจีนมันไม่ใช่ภาษากลางมันขี้โม้คือมันก็พูดยังไงก็ได้แต่ว่าข้อเท็จจริงของมันเนี่ยมันตายเยอะแล้วมันไม่สนใจไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเจนซีที่มันโม้เนี่ยมันบอกว่าอีก5 ปีเนี่ยมันจะรบกับไทยนะสงครามรอบนี้มันจะถึงปีใหม่นี้หรือเปล่าผมจะถามเนี่ยแสดงว่าคุณเทพไทยมองว่ามีโอกาสที่จะจบลงก่อนมันจบอยู่แล้วก่อนปีใหม่มันจบแล้วมันไม่ยืดเยื้อแล้วศักยภาพของกองทัพไทยเนี่ยทำลายศักยภาพของทหารมันเนี่ยนะ50 ปีแล้วก็ถึง100 ปีไปเลยและเจนซีเนี่ยมันไม่แก่ตายไปก่อนหรือไงจะมารบกับเราจะรบได้ไงอาจารย์ดูภาพมองในประเด็นเจนซีตรงนี้ผมสนใจในประเด็นนี้เพราะเขาออกมาคุยโวเลยนะแบบเฮ้ยยืดเยื้อไปไม่เป็นไรไม่กลัวเรามีคนเติมเข้ามาคือผมว่าแนวโน้มเจนซีในกัมพูชาน่าจะไปเป็นเขมรโพ้นทะเลมากกว่าที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าคือเจนซีเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น2 กลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยผมเห็นด้วยกับที่พี่โหน่งว่าเลยก็คือกลุ่มที่มองว่าสังคมกัมพูชารวยกระจุกจนกระจายนะครับทุกอย่างรวมศูนย์อยู่ที่ตระกูลฮุนหมดจริงแล้วอย่าว่าแต่เจนซีเลยนะครับพ่อแม่เจนซีนะครับมีจำนวนพอสมควรเลยทีเดียวที่วิพากษ์วิจารณ์ระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตกันอย่างอุ่นหนาฝาข้างเลยนะครับแสดงว่าเขาไม่อยากจะรับใช้ตระกูลฮุนแล้วนะครับแสดงว่าเจนเซนเนี่ยก็คงมีไม่ใช่น้อยหรอกที่เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารหูตาสว่างมากขึ้นนะครับเขาคงจะไม่เชื่อคำสั่งฮุนเซนสั่งให้ไปลบไปตายยังไงก็เดินตามอย่างนั้นคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันมีเจนซีบางกลุ่มเนี่ยนะครับที่ครั้งเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลงกลนะครับคะแนนนิยมของฮุนมาเนตคือระบอบฮุนเซนตอนปรับตัวการเลือกตั้งล่าสุดมีความน่าสนใจก็เรียกว่าเป็นเผด็จการเลือกตั้งที่ปราดเปรื่องมากขึ้นนะครับหมายถึงว่าคนเห็นต่างเนี่ยเขาจะไม่ได้ผลักเป็นขั้วตรงข้ามแต่เขาจะใช้วิธีละมุนละม่อมกว่าก็คือเขาดันฮุนมาเนตซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ40 กว่าเนี่ยให้ดึงดูดนะครับหนูน้องๆเนี่ยนะครับมาหาแดดดีฮุนมาเนตนะครับซึ่งทำให้พรรค CPP เนี่ยได้คะแนนนิยมแล้วก็ต่อท่อส่งให้ฮุนมาเนตเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีสมดั่งใจคุณพ่อเขานะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขามั่นใจก็คือว่าเขาสามารถจะตบเจนซีบางกลุ่มเนี่ยเข้ามาเป็นคะแนนนิยมให้กับพรรค CPP แล้วจะสามารถแปลงเป็นกำลังลบได้แต่ผมก็ดูแล้วดูอีกเนี่ยเห็นด้วยกับพี่โหน่งว่ามันไม่มีปริมาณเยอะขนาดนั้นถึงขนาดว่าเฮ้ยเรียกเจนซีมาลบ5 ปีเลยแล้วทหารไทยประเทศไทยแย่เลยผมว่าไม่ใช่นะครับแล้วถ้านับจากนี้ไปฮุนเซนทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยสังคมบ้านแตกสาแหลกขาดมีการฟอนเฟกของโครงสร้างประชากรเพราะทหารตายเยอะประเทศถูกคว่ำบาตรเศรษฐกิจแย่ผมก็ทำนายไว้ว่าเจนซีนั่นแหละจะอพยพออกนอกประเทศและจะไปเป็นชุมชนเขมรที่โพ้นทะเลหรือที่ต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำตัวละครที่ชื่อว่าคุณสมรังสีจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับกัมพูชาไหมฮะในเที่ยวนี้เพราะสมรังสีเขาตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นโดยมีแบ็คเป็นยุโรปกับสหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมฮะคือรอดูสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็โจมตี
คุณเซนกับคุณมาเนตอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วล่าสุดก็มีภาพที่เขาโพสต์แล้วก็เป็นภาพรู้สึกจะ AI เจนออกมาใช่ไหมฮะ เป็นภาพเรือลำใหญ่เดี๋ยวจะทีมงานจะลองเปิดดูนะเขาโพสต์เองเขากำลังจะสื่ออะไรกำลังจะบอกว่าเฮ้ยน่าจะสื่อไปถึงคนรุ่นใหม่ด้วยเจนซีด้วยใช่ไหมฮะถ้าคุณทนระบอบนี้ไม่ไหวมากับผม แน่นอนครับแน่นอนครับ เพราะว่าแฟนคลับฐานคะแนนของสมรังสีส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นเยาวชนหนุ่มสาวอายุยังน้อยๆอยู่นะครับแล้วสมรังสีก็ไปตั้งรัฐบาลพัฒถิ่นแล้วกำลังปลุกระดมมวลชน ผมว่าเจนซีส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นกองกำลังให้กับม็อบของสมรังสีด้วยซ้ำไปนะครับแต่เพื่อจะล้มระบอบฮุนเซนแต่ว่าโอกาสมันยังไม่มาแบบชัดๆเนื่องจากว่าฮุนเซนเขาก็ทริกกี้หน่อยนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยสมรังสีเนี่ยเราอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะเราเอาความสามัคคีของชนในชาติเนี่ยนะครับลบทับกับเสียมก่อนนะครับก็เลยแตะเบรกสมรังสีเหมือนกันเพราะสมรังสีก็รักชาติเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยรอยปรีแยกของชนชั้นนำทั้งสองขั้วเนี่ยยังมีอยู่แต่ยังไม่แยกขั้วมากก็ต้องรอจังหวะโอกาสแม้กระทั่งเรื่องที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาจะหนุนสมรังสีผมก็ตอบชัดๆไม่ได้นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์กับฮุนมาเนตนักเรียนเวสต์พอยต์เก่าใช่ไหมครับอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้โอเคก่อนที่จะไปที่เสโหนนะครับคุณเทพไทยคิดประเด็นยังไงฮะกับสมรังสีผมสนใจประเด็นนี้เพราะว่ามันต้องติดตามหลายมิตินะฮะคือสมรังสีเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าคือเขาเป็นบทบาทที่สุดในฝ่ายค้านนะตอนนี้นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำสำเร็จในการที่จะกู้ชาติในการที่จะเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมสนใจก็คือวันนี้เนี่ยโลกเนี่ยมันก็ต้องการที่จะล้อมกัมพูชาถูกครับแล้วมันจะล้มระบอบฮุนเซนเนี่ยนะซึ่งอันนี้ผมก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยแทรกแซงด้วยตลอดนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องสามัคคีชุมนุมไงต้องจัดการด้วยเราเนี่ยอยู่ใกล้สุดไงอเมริกาเนี่ยถ้าเขาจะสนับสนุนเตียบันก็เอาเขาว่ามาเตียบันก็ได้เราก็พร้อมสนับสนุนในฐานะที่ไทยก่อโกงใช่ไหมถ้าจีนจะสนับสนุนเจ้าจักราวุธก็เอาว่ามาหรือว่ายุโรปฝรั่งเศสจะเอาสมรังสีก็โอเคอันนี้เราเนี่ยผมว่าเราก็ต้องเดินเขาเรียกว่าอะไรเดินนโยบายนะแทรกแซงหรือในความมั่นคงของกัมพูชาไงเราต้องไปแทรกแซงกิจการภายในของเขาก็เราแทรกแซงมาโดยตลอดพูดจริงๆนะตั้งแต่โบราณมาแล้วตั้งแต่ตั้งสถาบันกษัตริย์ตั้งแต่ตั้งประเทศกัมพูชาแล้วก็ช่วงเขมร3 ฝ่ายช่วงอะไรเนี่ยนี่ไปถามพลเอกวิชิตยาทิพย์ก็ได้เนี่ยหรือทีมพลเอกโจวลิตจงใจยุทธนี่ก็ได้เราก็ต้องทำระยะยาวมันก็ต้องทำใช่ไหมล่ะยังไงก็ได้ให้ระบอบฮุนเซนเอาอย่างจบไประบบฮุนเซนโค่นระบบฮุนเซนเนี่ยนะล้มไปเนี่ยมันง่ายถ้าหากว่าระบบคนใหม่มาบางคนบอกเฮ้ยคุณเอาฮุนเซนล้มนะคุณไว้ใจได้เหรอสมรังสีเนี่ยไว้ใจได้จากกราวุธไว้ใจได้แต่เตียบันผมบอกไว้ใจได้ไม่รู้แต่ว่ารากมันไม่ลึกเท่ากับฮุนเซนไงฮุนเซนมัน40 ปีรากมันลึกรากแก้วมันลึกจะถอนมันถอนยากไงแต่ว่าสมรังสีเนี่ยนะเตียบันจากอาวุธเนี่ยเหมือนกับถั่วงอกไงดึงมาอะไรก็ได้ไงมันง่ายไงคุณไปวิเคราะห์ขนาดนั้นเขาดูรายการอยู่ให้คุณดูถูกเขาขนาดนี้เขาอาจจะไม่ตอนนั้นมันจะโตเป็นต้นชัยก็ได้อาจจะเป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามก็ย่อมดีกว่าระบอบฮุนเซนที่มีอยู่ตอนนี้ระบอบฮุนเซนและระบอบฮุนเซนมันงอนแน่นมากในวันนี้นะเพราะอะไรเพราะเรตติ้งของฮุนมาเน็ตก็ต่ำมากแล้ววันนี้เด็กฮุนเซนเนี่ยก็โทษฮุนมาเน็ตเขาไม่มีบทบาทอะไรเลยคุณเห็นไหมใน2-3 วันนี้นะไม่ขยับเลยแล้วผมไปเห็นฮุนเซนสั่งโน่นสั่งนี่สั่งนี่ผมไปดูว่ามันตำแหน่งอะไรวะฮุนเซนเนี่ยประธานวุฒิสภาก็บ้านเราก็เทียบกับคุณมงคลสุรสัจจะนั่งประชุมสภาสีน้ำเงินเขาสั่งการเหมือนเป็นผู้นำจิตวิญญาณของกัมพูชาตอนนั้นแหละเพราะนักโค่นล้มคุณเชื่อผมโค่นล้มฮุนเซนก่อนฮุนมาเน็ตเนี่ยเจี๊ยบเคี้ยวก็หน้าฟันไม่ต้องใช้กรามเคี้ยวเสียหนุ่มคิดไงประเด็นนี้คุณสมรังสีกับสิ่งที่ทั้งสองท่านวิเคราะห์คือตัวของผู้นำใหม่ไม่ว่าไงก็ตามเนี่ยเขาก็อยู่ในประวัติศาสตร์เก่าแก่ว่าเขาก็ไม่ชอบประเทศไทยหรอกถึงแม้ว่าจะช่วยยังไงก็ตามเนี่ยคือเราต้องพยายามเข้าใจนะครับอย่างคุณสมรังสีเขาก็มาบอกว่าไทยนี่ย้ายหลักเขตไอ้ตรงแถวหนองยาแก้วอะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่าไทยนี่อย่างนี้ไอ้นี่เราอย่าไปสนใจแต่ว่าอย่างที่ท่านเทพไทยบอกก็คือว่าคุณเซนเนี่ยเขารากลึกนะครับแล้วสิ่งที่เราทำได้ค่อนข้างง่ายนะอันที่หนึ่งก็คือในกรณีที่รอบแรกเนี่ยที่เขายิง21เข้ามาเนี่ยแล้วไปโดนประชาชนยิงไอ้โรงพยาบาลยิงสถานอะไรนะสถานศาสนสถานเนี่ยเราฟ้อง ICC ได้ไหมไอ้ธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยฟ้องไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งเราควรจะฟ้องไงรัฐบาลไทยฟ้องได้มันฟ้องเป็นกรณีคุณจะไปคิดว่าถ้าเราฟ้องแล้วเนี่ยผู้นำไทยคนอื่นจะโดนฟ้องด้วยคนละเรื่อง
เขาเป็นภาคีเราฟ้องในฐานะที่เขาเป็นภาคีเราแจ้งให้ทาง ICC ไปตรวจสอบก็จบเลยพอทำปั๊บมันจะมีเขาเรียกวอลลันก็คืออะไรนะใบจับใบนำจับหมายจับออกไปทั่วโลกปั๊บเขาก็จะบอกเพื่อนๆก็จะบอกก็เพื่อนบารมีหมดละโดนหนุนก็เป็นอันนี้แล้วก็ยัง เราต้องบีบเขาค่อยๆบีบเขา ใช่ ทุกทาง แล้วสแกมเมอร์เราทำอยู่ใช่ไหมสแกมเมอร์เนี่ยคนที่ไปตรวจจับอะไรต่างๆได้ที่เรื่องฟอกเงินเนี่ยก็คือสหรัฐขอสหรัฐเข้ามา ถ้าขอสหรัฐเข้ามาปั๊บทั้งรู้สึกว่าเรานี่ก็เขาร่วมมือกันไอ้ที่เขาจะไปทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่แถวUNSC เนี่ยเวลากัมพูชาเขาอยากขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนก็อาจจะว่าคุณก็จะช่วยคนสหรัฐไงที่ว่าโดนหลอกแล้วก็ดึงจีนดึงสหรัฐเข้ามาดึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้เข้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทยซึ่งเขาจะประชุมมีวัน2 วันนี้มั้งวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยจะมีประชุมจากประชุมประกาศเลยว่าให้มาอยู่ไม่ต้องแค่ประชุมแล้วกลับบ้านไม่เอามาอยู่เลยประเทศไทยจะยินดีเปิดให้แต่เราสามารถที่จะโน้มน้าวสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่าเนื่องจากว่ามันมีข่าวออกมาถูกต้องไหมครับว่ามีการไปจ้างล็อบบี้ยิสต์จากฝั่งของกัมพูชาในการเข้าถึงตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคนที่เป็นคนเซ็นสัญญาเรื่องของการล็อบบี้เนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยก็คือโดนัลด์เบนเทนก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์เราจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าเราจะไปถึงขนาดว่าให้เขามาอยู่ฝั่งเราได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องยอมรับมีล็อบบี้คอยจัดการให้นั่นคือ1 ประเด็นอีก1 ประเด็นก็คือว่าการเมืองของไทยเราต้องมองไปข้างหน้าแล้วนะครับกัมพูชาก็ดูการเมืองไทยเหมือนกันนะฮะว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ในวันที่8 กุมภาพันธ์เนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะเป็นผู้นำรัฐบาลและถ้าเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ใครขึ้นมาแล้วแต่เนี่ยเขาจะวางท่าทีอย่างไรกับประเทศไทยคุณผู้ชมครับล่าสุดนิดาโพลออกมานะฮะสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่4นะครับถามประชาชนนะจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีคือถามบุคคลไหนที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับ40.6 ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วพักกันสักครู่3ท่านคิดยังไงประเด็นนี้สักครู่เดียวถกไม่เถียงครับใครที่มองหาหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันไซส์ใหญ่แบบเสิร์ฟได้ทั้ง สายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ววันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ดุริภาคนะครับรวมถึงคุณเทพไทยและเสโหน่งนะครับอันนี้ผมเอาประเด็นนี้ก่อนที่จะไปเรื่องของนิดาโพลนะครับคุณผู้ชมครับเผอิญคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะท่านได้โพสต์ Facebook แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะอยู่ประโยคนึงนะฮะบอกว่าบางช่วงบางตอนของการโพสต์บอกว่าทหารสู้รบตามหน้าที่
เพื่อปกป้องดินแดนอธิปไตยของชาติ แต่นักการเมืองเอากระแสชาตินิยมมาใช้ในการหาเสียง ถือโอกาสเพื่อประโยชน์ของพรรคตัวเอง ว่าใครว่าพรรคไหนล่ะคุณชูวิทย์ ไม่ก็รวมๆมั้งครับรวมๆมาคุณเทพไทย ไม่ คิดยังไง คุณชูวิทย์ก็มีเป้าอยู่แล้ว คือเอาเนี่ยพรรคที่เอาเรื่องชาตินิยมพูดกันตรงไปตรงมานะ ก็คือพรรคภูมิใจไทยแหละ ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือคนเขาคาดหวังตั้งแต่คุณอนุทินเข้ามาเป็นนายก ครับ ก็คิดว่าคงจะดีกว่าคุณอุ้งอิงอ่ะคนก็คาดหวัง แล้วพอแกเข้ามาปั๊บแกก็โหนกระแสกองทัพเพราะแกรู้ว่ากองทัพได้รับความนิยม 90 กว่า%และแกก็เปิดกว้างเลยว่ากองทัพจะทำอะไรทำแกก็ซัพพอร์ตเต็มที่โดยแกก็ไม่ได้นั่นขยับอะไรมากวันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยก็พูดถึงว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่จะไปโหนกระแสกองทัพการสู้รบเพราะคนอื่นนี่มันไม่มีนี่พรรคอื่นไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยนะไม่ได้ใครขี่กระแสนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะไปว่าพรรคส้มเหรอคือชูวิทย์ตอนนี้ว่าอยู่2พรรคคือพรรคส้มกับพรรคน้ำเงิน ก็คิด การนี้เนี่ย ว่า การนี้พรรคส้มนี่ไอ้เรื่องนี้ในเรื่องนี้นี่พรรคส้มเสียเปรียบอยู่แล้วเขาคงไม่ว่าเขาคงว่าพรรคที่ได้เปรียบว่าได้เปรียบเขาคงว่าพรรคน้ำเงินนั่นแหละกระทบไปยังพรรคน้ำเงินเดี๋ยวคงได้พูดคุยกันต่อมิติการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขอพูดข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะไปที่อาจารย์ดุริภาคกับเสนงนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับมีรายงานสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ประมาณตอนเที่ยงนะครับบอกว่าฝ่ายไทยเนี่ยยังคงปฏิบัติการเชิงรุกและสามารถยึดควบคุมพื้นที่สำคัญได้หลายจุดนะฮะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้าและพื้นที่คณาแล้วไปเจอทุ่นระเบิด PMN2 จำนวนมากเลยนะครับคราวนี้จุดที่รบหนักที่สุดอย่างช่องอานม้าปราสาทตาควายเนิน350นะครับอันตรงนี้แหละครับที่มีการสู้รบหนักแสดงว่าในมุมของยุทธศาสตร์มันมีความสำคัญอย่างมากสำหรับกัมพูชาใช่หรือไม่ครับเสนงและเพราะอะไรยังไงวิเคราะห์เดี๋ยวไปที่อาจารย์ดุริภาค ประเด็นเดียวกันครับ เรื่องที่ปกติการรบเนี่ยมันจะยึดที่สูงข่มเพื่อจะขึ้นไปตรวจการได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับการยิงอะไรต่างๆลงไปยังคนที่อยู่ข้างล่างได้นะครับแล้วก็เนื้อ350เนี่ยเป็นที่แย่งชิงกันระหว่างทั้งไทยแล้วก็ทั้งฝ่ายเขามันเป็นที่คาบเกี่ยวพอดีไม่รู้ใครเป็นใครใช่ไหมครับฝ่ายเราก็จะเป็นจะต้องไปให้สุดคือสีน้ำเงินเส้นสีน้ำเงินของเขาต้องไม้สุดเส้นสีแดงมันก็เลยกลายเป็นที่แย่งชิงกันตรงนั้นถามว่าสำคัญอย่างไรคือถ้าอยู่บนนั้นได้ข้างล่างจบโอเคง่ายๆเลยซึ่งเราก็จะมีพวกปราสาทตาควายใช่ไหมที่จะอยู่ข้างล่างนั้นมันจะไปไม่ได้หรือที่ช่องอันมานก็677กับ500อะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าขึ้นไปอยู่ได้2จุดได้เนี่ยต้องช่องอันมานนี่ก็ถูกควบคุมได้นี่คือวิธีการคิดนี่ถามว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอย่างไรเนี่ยมันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งสมัยที่อันนี้ก็เรื่องเก่าแล้วสมัยที่เรารบกับทางเมียนมาเนี่ยสมัยนั้นก็มีเนินอยู่เนินหนึ่งจำชื่อไม่ได้ลืมไปแล้วเขาก็ต่างแย่งชิงกันแล้วคนทหารเสียชีวิตเยอะเลยสุดท้ายเราเปลี่ยนความคิดใหม่เอาปืนใหญ่ยิงให้เนินมันลาบไปเลยไม่ต้องอยู่กันเนินหายไปเลยไม่ต้องมีเนินแล้วไม่ต้องมีเนินฟาดไปเลยอันนั้นสมัยนั้นนะอันนี้ก็เหมือนกันบางทีเราก็ต้องใช้วิธีการต่างๆที่จะทำให้การขึ้นไปอยู่บนเนินนั้นน่ะของเขาเป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นวิธีการทางทหารพูดมากก็ไม่ดีแต่ว่าหลักการเนี่ยใครยึดได้หรือควบคุมได้คนนั้นจะได้เปรียบอาจารย์ดุริภาคมีอะไรจะเสริมในประเด็นนี้ไหมครับผมคิดว่าเนิน350เป็นชัยภูมิแบบสูงข่มนะครับก็ถ้าเราจะยึดครองปราสาทตาควายเราจะต้องควบคุมเนิน350ให้ได้ด้วยแต่ตอนนี้เราควบคุมปราสาทตาควายได้แล้วใช่ครับแต่ว่าจุดนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับคือข้อมูลที่ผมพอได้มาก็คือเนิน350กับภูเขาที่อยู่รายรอบเนี่ยมันมีถ้ำมีโตรกหินมีแนวชั้นผาเยอะหมายความว่าทหารกัมพูชาก็ทำสงครามกลองโจรนะครับรบระยะยาวหลบซ่อนตามหลืบถ้ำอะไรต่างๆแล้วก็ขุดบังเกอร์ที่ลึกมากพอสมควรนะครับก็สร้างข้อจำกัดในทางยุทธการให้กับทหารไทยทีนี้ทหารไทยจะไปเข้าตีแบบใจร้อนมากๆเนี่ยเราก็เสี่ยงที่จะสูญเสียกำลังพลเพราะพวกนั้นรบแบบกองโจรและเราก็ไป identify เป้าหมายได้ยากอยู่นะครับเพราะว่าเขาหลบเป็นลับลวงพรางนะครับเป็นสงครามใต้ดินก็ใช้กลยุทธ์แบบที่เวียดนามสู้กับสหรัฐอเมริกาคือเวียดนามก็ใช้ลงดินไปแล้วลงดินไปทำสงครามอุโมงค์ไปสหรัฐก็เอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดแต่ว่าเวียดนามก็ทนทานได้อะไรเงี้ยถามว่าจะมีวิธีแก้ยังไงคือถ้าเป็นสมัยสงครามเย็นน่ะที่อเมริการบเขาก็ใช้หนูอุโมงค์นะครับนั่นก็คือว่าเป็นทหารอเมริกาเนี่ยมุดเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็
ใช้ปืนไร้เสียงอะไรอย่างเงี้ยไล่เก็บอะไรเดี๋ยวเสโหน่งน่าจะเสริมได้ดีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีหน่วยตรงเนี้ยหมายถึงทหารไทยแต่ว่าถ้าเราไปใช้ยุทธภัณฑ์พิเศษในการพร่องออกซิเจนหรือหาทางปิดปากถ้ำหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่แน่นะครับผมคิดว่าฝ่ายยุทธการก็กำลังวางแผนอยู่ตรงนี้ก็ไม่สามารถจะเปิดเผยรายละเอียดได้มากเอาเป็นว่าเป็นจุดสำคัญ เป็นจุดสำคัญครับและมีการสู้รบที่หนักมากในจุดนี้ ใช่ครับแสดงว่ามีโอกาสที่จะยืดเยื้อได้ใช่หรือไม่ครับหมายความว่าพอดีเราทำโหวตนะฮะเราทำโหวตแล้วถามคุณผู้ชมไปประมาณสัก20นาทีที่แล้วนะครับตอนนี้โหวตก็มาเกือบ 4,000 โหวตแล้วนะครับบอกว่าคุณคิดว่าการปะทะจะจบลงก่อนสิ้นปีได้หรือไม่คุณเทพไทยบอกในช่วงแรกของรายการบอกว่าไม่ถึงสิ้นปีใช่ไหมฮะอันนี้ผมไม่ถึงสิ้นปีแต่คุณผู้ชมที่โหวตกันเข้ามาณตอนนี้นะครับอย่าให้โหวตกันเข้ามาเยอะคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมส่วนใหญ่ณตอนนี้ยังบอกว่าจบลงก่อนสิ้นปีได้อาจารย์ดุลยภาคคิดยังไงครับจบก่อนสิ้นปีได้ไหมฮะผมว่าถ้าก่อนสิ้นปีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจจะยากนะครับแต่ว่าการยุทธใหญ่ๆคิดว่าพอไปได้ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ทางลึกของกัมพูชาเนี่ยเราทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุง เราทำลายคลังเสบียงคลังสัมภาวุธต่างๆต่อให้มีทหารกัมพูชาซุกซ่อนอยู่ในเนินเขาต่างๆที่สำคัญแล้วไปทำสงครามอุโมงค์แต่ว่าแนวหนุนนะครับที่มาจากพื้นที่หลังของเขาเนี่ยมันเติมได้ไม่ทันมันก็จะทำให้ทหารกัมพูชาอยู่แนวหน้าเนี่ยถูกโดดเดี่ยวนะครับฉะนั้นเนี่ยทหารกัมพูชาก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ถ้าถามว่าพอไทยเรายึดได้หลายจุดเนี่ยเช่นยึดเนิน350ได้ยังยึดภูมะเขือได้ยึดช่องอันม้าได้เราต้องอย่าลืมว่าทหารกัมพูชาก็จะต้องแก้แค้นหาทางจัดกำลังมาเข้าตีเราก็จะเป็นฝ่ายตั้งรับนี่ก็อยู่ที่นิยามของเสนาธิการทหารบกของไทยเนี่ยที่ว่ามันจะต้องทำลายให้กองทัพกัมพูชาสิ้นสภาพภัยคุกคามอย่างที่พี่เทพไทยว่าถ้าทหารกัมพูชาหลับยาวอีกหลายปีเนี่ยการที่เขาจะเข้ามายึดครองพื้นที่มันก็จะยากนะครับก็คิดว่าเดือนธันวาถ้าจะจบได้ก็คือหลักๆสนามยุทธใหญ่ๆเนี่ยผมว่าได้นะครับคุณเทพไทยมันยากนะเพราะว่าที่คุณบอกว่ารบกับไอ้เขมรเนี่ยนะคือเขมรเขาถนัดเรื่องกองโจรเพราะมันโจรไงฮุนเซนเนี่ยมันโจรมันกุ้ยเพราะฉะนั้นประเทศเขาเนี่ยมันถนัดไงเรื่องรบกันกองโจรแล้วเราก็สู้มันลำบากแหละถ้าพูดจริงนะทหารเรามันสบายกว่าเรารบแบบใช้ปืนใหญ่ใช้ F16 ใช้กริปเพนอะไรเงี้ยครั้งนี้เนี่ยมันสรุปบทเรียนไงมันไม่เหมือนในตอนกรกฎาที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะมันไปรวมกันเป็นกองมาอยู่ที่ฐานทัพของมันนะแล้วเราก็เอาไข่ไปวางตูมมันก็นอนเฝ้ารากมะม่วงอยู่ไงคราวนี้มันกระจายหมดคุณเห็นไหมแล้วยิ่งเราเปิดแนวรบตั้ง8จังหวัดน่ะกระจายหมดคราวนี้พอกระจายคนก็เล็กน้อยเราก็ยากแล้วเวลามันยิงไอ้ BM21 น่ะยิงปั๊บมันเคลื่อนย้ายยิงปั๊บมันเคลื่อนย้ายไงมันไม่เป็นเป้านิ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแต่ว่าโอเคล่ะผมว่านะถึงยังไงก็ตามผมว่าศักยภาพของทหารเนี่ยมันยังมีเขาทำอย่างนี้ที่ผมเห็นด้วยนะทำอย่างนี้โอเคระเบิดทิ้งคลังน้ำมันเอาจบใช่ไหมคือตัดอะไรที่ตัดอะไรได้เอาใหญ่ๆเอาซะก่อนเลยให้มันเหลือไอ้พวกกองโจรบ้าๆอยู่ในถ้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็อดตายเองอ่ะเพราะมันก่อนนั้นกินไข่ดิบวันสุดท้ายอยู่แล้วเนี่ยใช่คือมันไม่นานหรอกไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะเพราะมันรับบริจาคข้าวเม่าอยู่ให้ทหารใช่เพิ่งรับบริจาคทหารมันกินข้าวเม่าอยู่แล้วมันจะไปไหวมันไม่ไหวมันไม่ถึงหรอกไอ้ธันวาเนี่ยเชื่อผมอะตอนนี้นะฮุนเซนเนี่ยประเภทเหมือนกับหมาบ้าแล้วหัวเสียผมไม่รู้จะยังไงละใช่เขาเองคงอาจจะไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันนี้ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ตอนนี้ผมว่านะตอนนี้เขาหาตัวช่วยคือเขาทำทุกอย่างของงึดสู้ผมว่างึดสู้เขาเรียกอะไรหายใจสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายเพื่อที่จะหวังคือสู้กับเราไปพลางไอ้มือก็กวักเรียกไอ้คนมาช่วยไงตัวช่วยหนึ่งในตัวช่วยที่คุณเทพไทยกำลังพูดถึงอยู่นะฮะก็คือสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เสนงคิดไงสั้นๆนิดเดียวครับว่ามันจะจบภายในสิ้นปีนี้คือการรบหมายถึงหลักใหญ่ใจการรบมันมี2สเต็ปซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปเราพูดรวมๆสเต็ปหนึ่งก็คือการผลักดันที่บริเวณด้านหน้าของเราก็คือชายแดนเราเนี่ยนะครับอีกสเต็ปหนึ่งที่พูดกันว่าจะจบไปยาวเนี่ยก็คือทำลายอาวุธสนับสนุนข้างหลังซึ่งจะต้องลึกไปประมาณ130 ถึง 150 กิโลเมตรตามอาวุธยิงสนับสนุนซึ่งเรายังไม่ไปจุดนั้นเราช่วงที่จะจบตรงนี้อาจจะถึงขนาดที่ว่าทางฮุนเซนเขาอยากหยุดแล้วอยากเจรจาเต็มแก่แล้วแต่เขาทำท่าทางอย่างนั้นอ่ะเราพยายามคนอื่นเข้ามาบีบเราเพื่อให้เรายอมจะกลายเป็นว่าเขาชนะให้เราออกก่อนมันจะจบที่บริเวณชายแดนซึ่งอาจจะจบภายในสิ้นธันวาคมเนี่ยก่อนก็ได้เพราะจริงๆมันหมดแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเขาสิ้นสภาพไหมอย่างเพราะตัวอย่างนะอย่างเบียม21เนี่ยมีประมาณ100 ชุดเนี่ยเรายิงไม่ได้ชุด2 ชุดเองมั้งเนี่ยตัวอย่างมันต้องไปเกินครึ่ง
ต้อง 50-60 มาถึงจะถือว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเรา แต่สถานการณ์จะคลี่คลายในก่อนสิ้นปี หมายถึงว่าหลักใหญ่อันใหญ่ๆใจความ ก็คือได้ จะ ได้ คุม ได้ ได้ ได้พื้นที่ของเราแล้ว โอเค ไล่ไปแล้ว ส่วนตัวช่วยหนึ่งนะฮะที่ทางด้านของกัมพูชาคาดหวังมากๆก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งประธานาธิบดีก็มีการพูดเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับได้พูดถึงสถานการณ์นะฮะในพิธีมอบเหรียญรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้ปกป้องชายแดนเม็กซิโกโดยบอกว่าโทรคุยกับผู้นำไทยและกัมพูชาแล้วทั้งสองประเทศต้องใจเย็นๆหน่อยเชื่อว่าสามารถทำให้ยุติลงได้แล้วคุณคิดว่าเขาสามารถที่ทำให้ยุติลงได้จริงหรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อรวมถึงการเมืองของไทยด้วยนะครับนิดาโพลสักครู่เดียวครับ ใครที่มองหาหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันไซส์ใหญ่แบบเสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวนะครับนี่เลยครับ Seagull Electric หม้อทอดกรอบไร้น้ำมันระบบดิจิตอลขนาด 5 ลิตรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำนะครับเมนูสเต็กเนื้อและไส้กรอกราดซอสพริกไทยดำครับสำหรับหม้อทอดหม้อนี้นะครับควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับจึงทำให้การทำอาหารของคุณนะครับแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมี8โปรแกรมอัตโนมัตินะครับที่จะทำให้การทำอาหารของคุณนะครับสนุกและง่ายขึ้นครับหน้าต่างขนาดใหญ่มองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนมองเห็นอาหารด้านในได้ระหว่างปรุงไฟส่องสว่างด้านในเปิดปิดได้ตามต้องการและสำหรับความร้อนนะครับกระจายทั่วถึงแน่นอนนะครับเพราะได้ใบพัด2ชั้นหมุนเวียนความร้อนรอบทิศทางนะครับกับระบบไซโคล Air Twin Turbo Technology ครับต้องบอกเลยนะครับว่าหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันหม้อนี้นะครับทำอาหารได้หลากหลายจริงๆนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับตะกร้ายังเคลือบนอนสติ๊กนะครับอาหารไม่ติดทำความสะอาดง่ายจริงๆครับและนี่นะครับเป็นไอเทมที่ทุกบ้านต้องมีในครัวนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาธาตุน้ำขาวห่านคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงนะครับผู้ชมครับเอาประเด็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หน่อยนะครับท่านพูดนะเมื่อล่าสุดเองนะครับวันนี้บอกว่าโทรคุยกับผู้นำไทยกัมพูชาแล้วและบอกว่าให้ทั้งสองประเทศต้องใจเย็นๆหน่อยเชื่อว่าสามารถทำให้ยุติลงได้นี่คือคำพูดของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เสนงอาจารย์ดุลยภาคคุณเทพไทยคิดว่าเขาสามารถทำให้ยุติได้ไหมฮะ คือความเห็น ข ผ อ ม แบบ สั้นๆเลยนะครับคือเราต้องตามน้ำแล้วต้องจบงานนี้ โดยที่เราได้พื้นที่คืนจบแล้วแล้วมันก็จบอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเรายึดปฏิญญากุลาลัมเปอร์เราบอกเนี่ยเราเดินตามนี้ แล้วก็ขอให้คุณย้ายกำลังไปแล้วว่านไปแล้วก็ไอ้ที่มาวางระเบิดก็คือฐานช่องนั้นช่างไปด้วยซึ่งเรายังไม่เสนอแล้วก็ขอตีเส้นให้มันชัดไปไรด้าตีให้หมดตลอดแนวก็จบไงเส้นสีเหลืองเกิดขึ้นมามันก็ไม่ต้องทะเลาะแย่งพื้นที่กันก็จบก็เราพูดไปแค่นี้ก็จบแล้วก็คือทำตามปฏิญญาที่ไปเซ็นที่ ใช่ ที่ ขยายรายละเอียด เป็นพ นะ ยาน บอกเขาว่าเอาทรัมป์มาเป็นพวกพูดง่ายๆแล้วก็จัดการบีบให้ทางกัมพูชาก็เดินไป เราต้องตามทรัมป์อย่าไปเถียงกับเขา มันจะง่ายขนาดนั้นไหมฮะอาจารย์ดุลยภาคคิดยังไงฮะ
ผมว่ามีโอกาสที่จะทำได้นะครับผมเห็นด้วยกับการดึงโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเป็นพวกคือทรัมป์เนี่ยเป็นประมุขของรัฐมหาอำนาจที่ทรงกำลังมากมายมหาศาลเนี่ยแล้วเขาก็รักในศักดิ์ศรีมากนะครับแล้วเขาต้องการผลงานในฐานะเป็นดีลเลอร์ด้านสันติภาพนะครับแต่ว่าประเทศไทยผมคิดว่าเราอาจจะเพิ่มหมัดเด็ดขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่ง หมัดเด็ดได้ นะครับ หมัดเด็ด ในการ ได้ ฉายภาพกัมพูชาว่ากัมพูชามีพฤติกรรมหลายอย่างที่อเมริกาเกลียดแล้วก็รับไม่ได้ แต่เขาทำแบบนี้ขึ้นมานะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ทินก็ผมยกตัวอย่างสัก 3-4 ภาพลักษณ์แล้วกันนะครับหนึ่งกัมพูชาเป็นรัฐอันตพาลเป็นลูกสเตทนะครับยิง BM-21 มาเป็นหาฝนนะครับเกเรต่อเพื่อนบ้านสองก็คือเป็นรัฐหลอกลวงคุยโวคือเป็นประเทศเล็กแต่ชอบเหิมกับประเทศใหญ่นะครับคุยโวโอ้อวดแล้วก็ใช้เฟกนิวตลอดนะครับ3เป็นรัฐสแกมเมอร์ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วและ4มีแนวโน้มว่าจะเป็นรัฐก่อการร้ายนะครับ อ๋อเหรอเป็น terrorist state อย่างนี้เหรอฮะ ครับผม มีโอกาสเป็น terrorist state ก็ถ้าเราเชื่อหรือสืบสวนข้อมูลได้ในอนาคตนะครับว่ามีนักรบต่างชาติ หรือว่ามีสายลับที่ถูกจัดจ้างโดยกัมพูชาเข้ามาก่อวินาศกรรมในประเทศไทยนะครับตามที่เป็นหน้าข่าวอะไรทำนองเนี้ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยไอ้คุณลักษณะเหล่านี้เป็นของแสลงสำหรับสหรัฐอเมริกาเราก็ฉายภาพตรงนี้ให้มันชัดว่ากัมพูชาเป็นรัฐอันตราย แล้วขัดต่อระเบียบโลกที่สหรัฐอเมริกาวางไว้ฉะนั้นประเทศไทยเองเนี่ยก็เคารพในคำแนะนำของสหรัฐแต่ผมขอคำปรึกษาหน่อยนะครับขอคำปรึกษาจากโดนัลด์ทรัมป์สักนิดหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเขาเป็นพ่อเราเหรอทำไมเราจะต้องไปถึงขนาดนั้นมันจะมีบางท่านเขาคิดอย่างนี้บางคน ครับคือผมว่าเราก็ยืนหยัดในนโยบายของเราอะนะครับ โอเค แต่ในเมื่อว่าทรัมป์เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งไทยกัมพูชา แล้วไม่มีใครเบรกเขาได้แบบเต็มร้อยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราแปลงทรัมป์ให้มาเป็นพวกเรา โดยขอคำปรึกษาแบบพอเหมาะพอควรด้วยพฤติกรรมของกัมพูชาที่มันขัดระเบียบโลกของสหรัฐ ใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรา ใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช่ค ครั รับบ นี่คุณเทพไทยเสริม ก็ผมบอกแล้วว่าคือคุณต้องเอาทรัมป์มาเป็นพวกให้ได้เพราะทรัมป์เป็นคนบ้ายอ คุณต้องชมทรัมป์เอาคุณดูไหมวันก่อนไอ้ฮุนมาเน็ตขึ้นบิลบอร์ดว่าจะได้รับรางวัลโนเบลอะไรก็ชอบแกบ้ายอคุณก็พูดไปเลยใช่ไหมคือพูดอะไรก็ได้ที่ทรัมป์ชอบเพราะอะไรเพราะคือคุณอย่าไปแข่งข้อคือเราไม่ได้ลูกไล่ทำนะทำไม่ใช่พ่อนะแต่ว่าถ้าเราคบกับทำเอาทำมาเป็นพวกประโยชน์มันได้กับประเทศไทยไงประโยชน์มันได้ประเทศไทยเราก็ต้องทำใช่ไหมล่ะเราพูดไปเลยชมไปเลย you is very long and very big อะไรก็ว่าไป หมายถึงว่าประเทศเขาใหญ่มีอำนาจ ใหญ่ๆคุณสายตายาวไกลอะไรก็ว่าไปใช่ไหมชมก็ไปเลยแล้วก็ใส่ความไปด้วยนิดหน่อยก็ได้ว่าไอ้ฮุนมันเนี่ยมันชอบด่าท่านว่าท่านแมงตาน้ำข้าวหัวแดงไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยใส่เข้าไปคือทำยังไงก็ได้ให้เราได้ประโยชน์ อันนี้เทคนิคการเมือง ไม่ ทางการเมืองแล้วเปล่า สู้กับโจรไงคุณ มันคือการเมืองไงเวลา เราสู้กับโจรเราก็ต้องแบบนี้คราวนี้เราพอทำมันจะอยู่ฝ่ายเราแล้วปั๊บเนี่ยนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องยุติแน่ถ้าไม่ยุติทำมันเอาภาษีมาคูอีกตอนนี้ 19%เดี๋ยวมันบอกว่าเอา36เหมือนเดิมเราก็39แล้วเราก็ตายดิไหนๆก็จะนั่นเลยแบบเซนบอกว่ายึดไอ้เต็มเลยส่งสัญญาณไปที่กองทัพเลยยึดไปเลยนะพอมันหยุดปั๊บเนี่ยเฮ้ยเราได้หมดแล้วนี่อันนี้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์กันต่อเลยนะครับใน YouTube ครับ Terror Digital หมดแล้ว Facebook ถกไม่ได้ Facebook CS7SC อะไร หมดแล้วคุยกันไปต่อ ติดอยู่ ไปต่อกันในออนไลน์ยังมีประเด็นเรื่องของนิดาโพลการเมืองไทยอีกนะฮะเสนงคิดยังไงนะอาจารย์คิดยังไงนะครับขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับเจอกันในออนไลน์ครับสวัสดีครับ
มากันต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้ก่อนที่เราจะไปสนทนาธรรมกับทั้ง 3 ท่านต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือว่าเสนงนี่นะฮะแล้วก็คุณเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งผันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราตั้งให้ผมไม่ถึงตั้งให้ตอนนั้น เพราะตอนนั้นเราบอกเป็นอดีตสสนครศรีธรรมราช นักวิเคราะห์การเมืองอิสระและเป็นกลางที่สุดใส่ไปหน่อยเป็นกลางที่สุดเดี๋ยวหาผมไม่เป็นกลาง และเป็นการที่สุดนะ เดี๋ยวหาว่าผมไปอุ้มส้มอุ้มอะไรอยู่เนี่ย โอเค แบกส้มมันไม่ใช่นั่นเสนงนู่นมันใส่ อยู่กับส้มแล้วไม่เหรอ แล้ว โอเคเป็นกลางและอีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์นะฮะท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์ซึ่งอาจารย์เองก็น่าจะเชี่ยวชาญเรื่องของกัมพูชาเชี่ยวเรื่องของกลุ่ม CLMV ป่ะฮะตรงนี้ใช่ไหมฮะก็ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองกันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมช่วยกันโหวตให้หน่อยได้ไหมฮะตอนนี้ประมาณ 6,000 กว่าโหวตนะฮะอยากจะให้ถึงสัก 10,000 โหวตได้ไหมครับ 12,000 สัก 12,000 นะ ต่อหน่อยเป็น 12,000 นะครับ เพื่อ เราถามว่าคุณคิดว่าการปะทะจะจบลงก่อนสิ้นปีหรือไม่การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเรานั่งวิเคราะห์กันนะฮะแล้วทั้ง 3 ท่านในช่วงของทีวีก็เห็นใกล้ๆกันใกล้เคียงกันว่าไอ้หลักใหญ่ใจความของการปะทะเนี่ยมันอาจจะควบคุมได้ก่อนถึงสิ้นปี แต่ไอ้เล็กๆน้อยๆปลีกย่อยกองโจรกองอะไรก็ยังอาจจะมีป่าปายอยู่ มันจะคุยไม่มีการยุติกันไง แต่ว่าที่บอกว่าจะทำลายจนเขามีหมดกิวกับสามารถยังไม่เห็นจุดนั้น แต่อาจจะหยุดแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ อันนั้น ว่า คือ กันใหม่ เห็นว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะอีกประมาณสัก2 สัปดาห์ใช่ป่ะ2 สัปดาห์ประมาณนั้น2 สัปดาห์เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้มันยุติลงโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการความสูญเสียมากไปกว่านี้นี่คือ20จากเหตุการณ์ครั้งเนี้ยครั้ง9กี่วันนะ11 วัน ตอนนี้เป็น 11 วันแล้ว 11 วันนี่คือทหารของเราเสียชีวิต20แล้วนะฮะ ซึ่งต้องเข้าใจว่าเรียนว่าเนื่องจากเราใช้วิธีการผลักดันที่หน้าแนว คือใช้กำลังไปปะทะกัน จึงมีการสูญเสียมากต่างจากคราวที่แล้ว ก็ช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับสัก 12,000 โหวตตามที่คุณเทพไทยขอนะครับ เพราะว่าถ้า 10,000 มันกลมๆไปมันดูไม่ดีต้องมีเศษหน่อยเผื่อต่อ โอเค มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะว่าเพลงที่เราเปิดเพลงเปียโนเสียงเพราะเป็นเพลงชื่ออะไรผมจริงๆตั้งแต่วันแรกของการทำรายการถกไม่เถียงเนาะเราใช้เพลงเป็นเพลงของวงดังที่เขาแต่งให้เรานะฮะแล้วเราภูมิใจมากเลยนะเพลงนี้แต่เนื่องจากว่าเป็นช่วงนี้เราเลยเปลี่ยนเป็นการบรรเลงเปียโนแต่ถ้าไปฟังออริจินอลนะครับก็คือวง Slot Machine เป็นคนแต่งให้เรานะครับแล้วก็ร้องด้วยคุณเฟิร์สร้องด้วยนะมีในนั้นมีร้องมีท่อนร้องด้วยนะครับไม่เที่ยงอะไรเนี่ยทกนะครับโอเคจะได้ขายข้อสงสัยกันไปแล้วนะครับเพื่อจะเป็นคำถามในอนาคตเนาะถ้าใครทายถูกว่าใครแต่งเพลงให้กับเรารับรางวัลไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เฉลยไปแล้วแหละนะครับพูดคุยกันต่อทั้ง 3 ท่านคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเราเอาใจเอาเขามาเป็นพวกมันจะเป็นประโยชน์กับเราแต่ในเวลาเดียวกันคุณเทพไทยบอกโอเคเราอวยเขาใช่แหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียหน้าไม่ได้เนาะก็คือเราอวยเขาให้เขาเห็นว่าเขามีความสำคัญนู่นนี่นั่น1 2 3 4เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราแต่มันก็มีคำถามเพิ่มไปอีกก็คือว่าแค่อวยแค่นี้มันจะพอเหรอฮะแค่บอกเฮ้ยเห็นด้วยนู่นแล้วก็ชี้ให้เห็นว่านี่นะมันเขาลุกรานเรานะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้1 2 3 4นะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ดุลยภาคพูดไปใช่ไหมครับว่าให้ชี้ให้เขาเห็นแล้วว่าเป็นรัฐอันธพาลเป็นอาจจะมีโอกาสเป็นรัฐก่อการร้ายด้วยซ้ำเนี่ยมันเพียงพอสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ที่จะทำให้รู้สึกว่าจะมาเป็นพวกเราหรือมันอาจจะต้องแลกด้วยผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรจากประเทศไทยนอกเหนือจากการชื่นชมอาจารย์ดุลยภาคคิดว่าอย่างไร ครับผมอธิบายกับผู้ชมก่อนว่าแนวนโยบายต่างประเทศไทยในข้อเสนอของผมไม่ใช่การเลือกข้างสหรัฐอเมริกานะครับแต่เป็นการถ่วงดุลกับมหาอำนาจเพื่อให้เราเนี่ยนะครับมีพื้นที่และเวลาพอในการต่อสู้หรือว่าลดขีดความสามารถของกัมพูชา ในห่วงเวลานี้นะครับคือการแทรกแซงทีนี้พอทรัมป์เนี่ยเขาเจาะลึกเข้ามาเรื่อยๆแทนที่เราจะเป็นศัตรูกับทรัมป์โดยใช่เหตุเนี่ยก็นะครับ
แปลงมาเป็นการขอคำปรึกษาหรือขอบคุณในมิตรภาพของทรัมป์แล้วเทียบให้เขาเห็นง่ายๆ แล้วกันว่ากัมพูชาเนี่ยคือเวเนซุเอลาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเค นะครับเพราะว่าเวเนซุเอลากำลังเป็นไม้เบื่อไม้เบาสำหรับทรัมป์แล้วก็เวเนซุเอลาเนี่ยถูกนิยามในวงระหว่างประเทศว่าเป็นรัฐอันธพาลบ้างเป็นรัฐมาเฟียบ้างนะครับเป็นรัฐผลิตยาเสพติดนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยกัมพูชาไม่เหมือนเวเนซุเอลาสักทีเดียวแต่ว่ามีหลายอย่างที่พอเทียบเคียงกันได้ ถ้าเทียบแบบเนี้ยผมว่าทรัมป์เข้าใจพอทรัมป์เข้าใจปั๊บเนี่ยอ้าวเวเนซุเอลายังเป็นภัยคุกคามสำหรับทรัมป์และสหรัฐเลยก็ต้องเข้าใจหัวอกของไทยว่ากัมพูชาก็เป็นภัยคุกคามแล้วถ้าเราขอคำปรึกษาจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยว่าเราจะจัดการหยุดยั้งรัฐอันธพาลเนี่ยในลักษณะไหนผมคิดว่ามันมีที่ทางมันมีแพลตฟอร์มให้ดำเนินกระบวนการทางการทูตได้โดยที่เราไม่เสียเปรียบแล้วสามารถจะดึงให้อเมริกาเนี่ยมาเชียร์เราได้ งั้นไปฟังสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดเกี่ยวกับประเด็นของไทยกัมพูชาก่อนที่จะไปที่เสนงกับคุณเทพไทยครับฟังครับ We had, as you know, settled 8 wars, and one was having a little problem yesterday, Thailand and Cambodia. We were able to straighten that out. And we're working on the security guarantees so the war doesn't start up again. We don't want to have a war start up again. You know, as I said, with Thailand and Cambodia, two people I get along with great, and I dealt with them and I called them and I said, look, fellas, you got to relax. You got to take it easy. They lost. You know, they started the war again and I got it ended. I gotta end it เขามั่นใจมากเลยนะว่าผมต้องยุติมันแล้วก็ I get along well with both of them ก็คือหมายความว่าสามารถเป็นมิตรที่ดีต่อกันระหว่างไทยแล้วก็ระหว่างเขากับไทยกับเขากับกัมพูชา ครับ เสนงคิดว่ามันต้องมีอะไรหรือว่าเขาหวังอะไรมากกว่านี้อ่าวไทยไหมมันมีเกี่ยวไหม คือจริงๆเรื่องคือเขาอยากจะไปยุ่งอะไรกับกัมพูชาอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ไทยกับทางสหรัฐเนี่ยมีความสัมพันธ์ในแง่การทหารมานานเราเรียกว่าค่านิยมทางการทหารหรือว่าวิธีการลบทางการทหารมันขึ้นอยู่ทางสหรัฐเขาอยู่แล้ว Copper Go ของเรา ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาเป็นจุดแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะบาลานซ์อะไรก็แล้วแต่นี้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือไม่ต้องการให้มีลบต่อใช่ไหม ครับ ผมก็เสนอผ่านรายการไปเลยคุณก็บอกทำไปสิบอกว่าคุณใช้ไรด้าได้ไหมไอ้ที่มันทะเลาะกันอยู่ข้างบนตรงอีสานใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสัตว์ปันน้ำแล้วสัตว์ปันน้ำตรงนั้นตนในส่วนที่สัญญาเนี่ยเขาให้ดูเขาก็จบแล้วแต่กัมพูชาดันไม่เชื่อดังนั้นเราบอกว่าให้ตีเส้นด้วยไรด้าเลยให้มันจบประมาณ200 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลา40 วันก็จบแล้วเพราะมัน10 กิโลเมตรใช้เวลาวันหนึ่งไปกลับเท่ากับ2 วันทั้งหมดให้90 วันเลยพูดอย่างนี้ทางก็จบไงตีเส้นแล้วจะทะเลาะทำไมยิงกันทำไมถ้ามันมีเส้นชัดๆก็ไม่ต้องทะเลาะกันใครอยู่ในเส้นออกไปเราเสนอไปบอกทำอย่างนี้เพราะเรามีข้อตกลงแล้ว JBC ตกลงเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ขยายบอกว่านี่ไงจบสงครามจริงไหมต้องบอกตรงนี้ปั๊บเหมือนจบเลยเอาไรด้ามาจับเอาเทคโนโลยีมาจับมันหลอกไม่ได้ใช่แล้วทำก็จะเฮ้ยนี่ไงคือจบเขาบอกว่าให้จบเราก็บอกนี่ไงจบพวกคำนี้จบเลยไหมน่าคิดนะเราเสร็จแล้วก็บอกเฮ้ยแต่มันมีอีกนะทางกัมพูชานี่น่ากลัวอย่างที่อาจารย์เขาว่ามันเป็นพวกสแกมเป็นอะไรต่างๆแล้วคุณไปยึดทักษิณฉันชื่ออะไรเนี่ยยังไม่หมดหรอกอยู่ข้างในเยอะเอาดีไหมยุมากกว่าผมอีก ผมนี่ธรรมดาแค่ชอยอนิดๆหน่อยๆใส่ไปเยอะเลยเอาการทหารเอาเทคโนโลยีมาจับเลยไรด้าผมก็มันก็น่าสนใจนะไรด้ามันจะได้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนแล้วฝั่งไหนเป็นของใครเลยก็จะชัดไปเลยก็ได้จบเลยไงก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกเรื่องแคมป์เนี่ยชัดคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะต้องการอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าผมแค่ต้องการโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะยุติไม่ให้เรารบกันแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสของเราตอนนี้เนี่ยเพราะเรารู้อยู่แล้วเนี่ยพอเป้งหยุดยิงเวลาไหนปั๊บเนี่ยใครอยู่พื้นที่ไหนอันนั้นคือของเราเพราะฉะนั้นรอบนี้ทำการบ้านไงไม่ต้องมาเสียดายไงเหมือนคราวก่อนเนี่ย28 ตอนเที่ยงคืนหยุดปั๊บโอ้ได้ไม่ครบเลยว่ะทำไมด้วยยังไม่ได้ยังไม่ได้อันนี้เขาให้แล้วมันส่งสัญญาณมาแล้วโดนัลด์ทรัมป์ยังไงมันจบแน่คุณเอาไว้มากที่สุดไว้มากก็ได้ก่อนเผื่อไว้เลยเผื่อมันต่อไงยึดไว้เผื่อทีกำลังว่าเฮ้ยถอยให้เขาหน่อยได้ไหมเราก็ได้ถอยในกำไรไงฟาดไปเยอะๆไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเลยบอกเลยนะรอบนี้ถ้ายึดได้แล้วนะอยากกลับคือผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นทหารเขาบอกที่ผ่านมาพอเราไล่มันเสร็จนะเรากลับพอกลับมันมาอีกมันขึ้นมาเอาอีกไงคราวนี้ผมเลยเสนอไงรอบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าไปตั้งกองทหารอยู่ตะเข็บชายแดนเนี่ยให้มากเลยไอ้ที่สระบุรีอะไรที่มาอยู่ในเมืองไม่ต้องแล้วไปอยู่กันด้วยเยอะหน่อยเฝ้ามันเลยไงแล้วก็ไปคุยกับไอ้กรมอุทยานเนี่ยคือที่ของเราส่วนใหญ่เป็นอุทยานเนี่ยพอใครเข้าไปไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตบอกว่าโอเคไปตั้งค่ายไปตั้งแคมป์อะไรเนี่ยเรียงรายอย่าให้มันเข้ามา ของมันนี่เป็นแบบนั้นจริงๆนะเพราะว่าอะไร กันไว้ เพราะของมันอยู่ข้างล่างเรานี่นะอุนเซนมันสนับสนุนในกองทัพมันมาให้ฐานมันมาสร้างบ้านมาสร้างหมู่บ้าน แล้วก็จ้องที่จะเอากับเราไงพอปั๊บมันปีนขึ้นขนาดหน้าผามันปีนขึ้นมายึดที่เราแล้วทีนี้เราก็ต้องเฝ้าเลยกันนี้คราวนี้เนี่ยอุทยานเนี่ยมันไม่มีกำลังเหมือนทหารมันลาดตระเวนจริงแหละแต่มันสู้ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่หน้าที่เป็นรั้วของชาตินี่ทหารเป็นรั้วของชาติพอเป็นรั้วของชาติก็กองพลทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยก็พาไปเพราะปฏิวัติก็ไม่มีแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเลิกปฏิวัติกันแล้วก็ไปอยู่ชายแดนในหมดเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะดีนะถ้าผมเสนอไอเดียนี้เผื่อใครเป็นรัฐบาลเผื่อเสนงเป็นรัฐบาลรอบหน้า ผมรับฟังนะครับ แต่ผมไม่ยืนยันสิ่งที่คุณเทพไทยพูดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เกี่ยวผมเป็นฐานะคนฟังอย่างเดียว ไม่ผมเสนอ เพราะฉะนั้น ไป ใครที่ฟังอยู่แล้วก็ ไปผมเสนอไปเดี๋ยวหาว่าผมพูดแบบมีแต่วิจารณ์มีแต่ว่าอย่างโน้น เป็นหลักการ ว่อย่ง เป็นหลักการ ผมเสนอว่าต่อไประยะยาวเนี่ยนะ โอเค ต้องทำอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ไปต่อเลยวันนี้เป็นวันแรกที่มีการประชุมระหว่างประเทศนะฮะว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรม หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ก็คือวันนี้ 17 ใช่ไหม18 ทั้งหมด 2 วัน จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะที่ประเทศไทยนะครับเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีผู้เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย338 คนจากทั้งหมด 58 ประเทศ และสหภาพยุโรป 5 องค์กรระหว่างประเทศ โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วเป็นประธานในการประชุม แต่ที่น่าสังเกตอาจารย์โดยภาคไร้เงาผู้แทนจากประเทศกัมพูชากับการประชุมครั้งนี้ ผม มันมาทำไมอ่ะคุณ เขาเป็นจำเลย ผู้ต้องสงสัยผู้ต้อง แข่ ส ง ง กี สัย ฬามันยังไม่ เขามาเขามาแล้วแต่เขากลั แต่ บ ก็กลับเขากลัวไง อาจารย์โดยภาคคิดว่าเอ๊ะมันไม่ส่งคนมามีนัยยะอะไรแน่นอนเขากลัวว่าสุดท้ายมันสืบสาวราวเรื่องอาจจะไปโดนถึงเขาอยู่ดีเขาเป็นแหล่งสแกมเมอร์ แต่ผมว่าก็ดีนะครับ ยังไง นั่นแสดงว่าเขาก็ไม่กล้าเผชิญหน้า ไม่กล้าให้ความร่วมมือกับเวทีระหว่างประเทศถึงปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็แสดงว่าบทบาทของกัมพูชาด้านนี้ด้อยลง แล้วก็สปอตไลท์ก็จะมาฉายอยู่ที่ประเทศไทยมากขึ้น ถ้าเรานะครับใช้โอกาสเนี้ในการขยันขันแข็งมากขึ้น ในการจัดการกับปัญหานี้นะครับ นี่ก็ที่ผมบอกไงแทนประชุมเสร็จปั๊บเนี่ยขอให้มาตั้งตรงนี้เลยเราอำนวยความสะดวก ที่ท่านพูดในช่วงทีวี ใช่มาเลยพอมาปั๊บเนี่ยเขามันก็มาจ่อคอหอยของหุ้นเซนอยู่ คุณจะไปไหนรอดล่ะใช่ไหมเอาพวกนี้มานั่งแล้วก็มองให้คุณจะขยับไหนเดี๋ยวคุณจัดการคุณเซนอยู่ไม่ได้ เอาสหรัฐมาเอาจีนมาเอายุโรปมาตั้งตรงเนี้ยคุณเซนอยู่ไม่ได้เลย เราเป็นเซ็นเตอร์ใช่ไหมเราเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้ ใช่ เราเป็นผู้อำนวยการในการปราบในการอะไรเพราะอะไรเพราะตรงนี้แหละชัยภูมิเราดีสุดไงไอ้ฝั่งโน้นเขาก็พม่ามีสแกมเมอร์อยู่แล้วเจาเวก็โกทำลายกันไปเอี้ยนเตียนไปแล้วไอ้ฝั่งนี้ก็กัมพูชามีปอยเปตมีอะไรเยอะแยะไปหมด เราอยู่ตรงกลางเราก็อำนวยความสะดวกมาดูว่ามันเอาจริงเอาจังไง ได้เงินท่องเที่ยวด้วย แล้วก็พวกที่จะมาเอาเงินขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยจะไม่กล้าละเพราะไทยเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายอ่ะเอาเงินขึ้นฟอกเงินอ่ะจะไม่กล้าจะหายหมด พูดถึงเรื่องของฟอกเงินคุณผู้ชมมันก็มีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าถ้าสมมติไม่มีคนไทยอยู่ในกระบวนการการฟอกเงินมันจะเกิดขึ้นได้เหรอในประเทศไทย คือ เราเป็นแหล่ง เราเป็นแหล่งสุดท้ายของวงจรนี้มาขึ้นกันที่ประเทศไทย โดยการไปผ่านคริปโตเสร็จแล้วมาผ่านกระเป๋าเงิน แล้วก็ไปคริปโตอีกรอบผ่านกระเป๋าเงินแล้วจึงขึ้นบัญชีขึ้นที่บัญชี แล้วอย่างที่แม่สอนในปีที่แล้วก็เบิกไป 4,000 ล้าน เบิกเรื่อยๆ 4,000 ล้าน นี่คือตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้ากลุ่มนี้มาอยู่แล้วดึงมาอยู่ปั๊บเนี่ยมันจะสอดส่องสายตาเลยแล้วเจ้าหน้าที่ไทยก็จะขยันขึ้น เพราะมันมีข้อมูล ขยันขึ้นหรือว่าโอเคก็ต้องขยัน ต้องขยันขึ้นสิไม่ขยันขึ้นเดี๋ยวเขาด่า แต่ที่ผ่านมาเรื่องสแกมเมอร์มันมีการตั้งคำถามไงเรื่องเส้นเงินต่างๆนี่ตกลงมันมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า มันเนี่ยคนมันสงสัยนี่ขนาดว่าเอาอย่างนี้กว่า ขนาดว่าประกาศยึดไป10,000 กว่าล้านนะแล้วพอภาพถ่ายกับเบนจามินหลุดมาแล้วตอนนี้เงียบนะนี่แก๊งสแกมเมอร์ตัวนโยบายปราบแก๊งสแกมเมอร์เงียบไปแล้วนะมันก็พุ่งประเด็นไปที่ชายแดนนะเห็นไหมเมืองไทยเราเนี่ยมันเร็วนะ ยังไงฮะ หายเกิดปั๊บแล้วมีอะไรมากรบปั๊บก็หายเร็ววันนี้เอาเมื่อก่อนเอาตอนรัฐบาลโดนเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ใช่ไหมเอาแล้วพอมาแกรมเมอร์ยึดทรัพย์10,000 กว่าล้านหาดใหญ่ก็เงียบทิ้งปล่อยไว้ช่างมันจะกินฝุ่นกินแล้วก็ช่างมันปล่อยไปอย่างนี้เห็นไหมพอมีทหารโดนยิงขาขาดรบกันแกรมเมอร์ก็เงียบอีกนี่ถ้าใครเซตเรื่องอะไรขึ้นมาอีกไปอีกนะเนี่ยประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันมีจะ คือถ้ามันมีข่าวอะไรใหญ่กว่า เอาเลยมากรบหมดกรบหมดเลย มันไปโฟกัสที่นั่นหมดเลย
ไอ้จริงๆในยปัญหาของไอ้ปราบแก๊งสแกมเมอร์นี่คือหัวใจนะคุณทิน อันเนี้ยคือสูงสุด เพราะอะไรถ้าคุณปราบแก๊งสแกมเมอร์ได้เนี่ยนะมันกระทบไปถึงคุณเซนไง60%ของคุณเซนมันเอาเงินจากแก๊งสแกมเมอร์อาวุธต่างๆที่อาวุธจีนทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เรายึดได้เนี่ยนะที่เนิน677เนี่ยอันที่ถามจีนเนี่ยจีนบอกไม่ใช่เนี่ยนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจีนไม่ได้ใช้แต่ว่ามันอาจจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์ซื้อมาให้อีกอะเหมือนอะไรอะเหมือนเพื่อนผมเป็นพ่อค้าไม้เมื่อก่อนมันไปซื้อไม้ที่พม่าแล้วก็ไปพบศาลกะเหรี่ยงศาลกะเหรี่ยงเอาตังค์ให้มันบอกว่าให้เอาตังค์ขอเป็นอาวุธได้ไหมเอาอาวุธมาให้มันเพราะมันจะรบกับรัฐบาลพม่าไงอันนี้ก็เหมือนกันไงเอาตังค์ให้อุนเซนบอกเฮ้ยตังค์ผมไม่เอาเป็นอาวุธให้ผมนะเพราะผมกำลังสู้รบกับไทยอยู่อันนี้พวกจีนเตามันก็ไปเอามาอันนี้ก็เป็นไปได้ไง ซึ่งในประเด็นของจีนขอบคุณที่พูดประเด็นมานะครับเพราะว่าท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่าท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีการพูดคุยกับเอกอัครราชทูตจีนเมื่อวันที่15ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยทางจีนยืนยันว่าอาวุธที่ยึดไม่ได้เนี่ยเป็นอาวุธเก่านะครับแล้วก็ทางการจีนไม่ได้ส่งมอบอาวุธใหม่ให้กับทางด้านของกัมพูชานอกจากนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ยังบอกด้วยนะว่าทางจีนอยากให้เห็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยเดินหน้าสู่สันติภาพและพยายามแก้ไขปัญหาระหว่างกันด้วยสันติวิธีถ้าจากข้อมูลของท่านศรีศักดิ์เดียวนะท่านเสนงให้สัมภาษณ์นะฮะก็เท่ากับว่าอาวุธของกัมพูชามันเหมือนจะล่อยหลอลงไปทุกวันแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับนักวิชาการหลายท่านที่มองว่าตอนเนี้ยกัมพูชากำลังอาวุธจริงๆอาวุธมันหมดไอ้ตัวจรวดมันหมดแต่ท่อยังอยู่นะท่อยิงยังอยู่ที่ผมยังบอกว่ายังจัดการไม่ได้เนี่ยแต่อาวุธเนี่ยยิงเกือบหมดแล้วล่ะเหลือแค่1 ใน 3แต่ที่ว่าได้มาใหม่เนี่ยทางจีนเขาต้องพูดเสมอว่าโดยทางการแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้อาวุธเพราะเขาประกาศแล้วก็ไม่อยากให้ลบกันเขาไม่ส่งอาวุธให้แน่นอนถูกต้องครับดังนั้นแต่ที่ใต้ดินอีกเรื่องนึงโอเคแล้วใต้ดินมันอีกเรื่องนึงซึ่งใต้ดินก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราเพราะเงินเยอะมากนะกัมพูชาจากการสแกมเยอะดิเงินเขาเป็นเป็นแสนล้านอ่ะ60%ของ GDP เขาอาจจะนึกออกว่าที่ไหนมีตังที่นั่นก็ย่อมมีของให้อ่ะใช่เราก็ไม่แน่ใจไงแต่ทางการจีนยืนยันตรงนี้เราก็ต้องยึดในสิ่งที่ท่านเอกอัครราชทูตจีนท่านพูดออกมาถูกต้องไหมฮะแต่เขาพูดทางการทูตคุณแหมเขาก็พูดหวานอยู่แล้วก็พูดดีอยู่แล้วใต้ดินแบบเสนงว่านะสแกมเมอร์มีไหมล่ะเอามาไหมล่ะอาวุธเนี้ยแล้วอาวุธนี้เขาบอกว่าก็เพิ่งรถโชว์เมื่อต้นปีนี่ก็ชุดนี้แหละอาจารย์ดูภาพแล้วมีไม่แล้วมีทูตจีนเราผมให้ไปเองมีไหมผมจะถามก็เขาไม่ได้ให้เขาก็ต้องพูดไม่ให้สิเขาต้องปฏิเสธก่อนอยู่แล้วทางการทูตถึงแม้ว่าเขาจะนั่นให้เพราะอะไรเพราะเขามีผลประโยชน์กับกัมพูชาเหมือนกันเขารักประเทศไทยขนาดไหนเขาประโยชน์ของเขาสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วคุณอันนี้การทูตเนี่ยมันจะไปเชื่อมากเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักก็แล้วกันโอเคผมฟังครับผมรับฟังพี่เทพไทยไม่ต้องกดผมไม่ผมมันรักชาติไงเราก็รักชาติผมรักมากกว่าเรารักชาติเรามีรักของผมมีมากมีน้อยนะมียากมีน้อยนะอาจารย์ดูภาควิเคราะห์นิดนึงในประเด็นเรื่องของพวกตลาดมืดใต้ดินมันมีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแล้วกัมพูชาน่าจะเป็นประเทศที่มีเงินหลบซ่อนอยู่เยอะมากอันนี้ก็แน่นอนนะครับมันมีรายงานจากองค์กรระหว่างประเทศก็เห็นพ้องต้องกันเยอะครับ UNODC ว่านะครับระบอบฮุนเซนเนี่ยยืนอยู่ได้ด้วยการเป็นรัฐสแกมเมอร์นะครับแต่ว่าผมขออธิบายในทางประวัติศาสตร์นิดนึงเรื่องบทบาทจีนสั้นๆนะครับว่าจริงแล้วการอยู่ได้ด้วยระบอบฮุนเซนเนี่ยมันมีอีกแง่มุมหนึ่งที่อาจจะยังไม่มีใครพูดถึงมากคือการเป็นเผด็จการชลประทานหรือเป็นเผด็จการพลังน้ำผมหมายถึงว่าในช่วงที่คุณเซนครองอำนาจมาเป็น10 ปีเนี่ยเขาสร้างเขื่อนชลประทานเขื่อนทดน้ำนะครับแล้วก็ผันไปตามหมู่บ้านชาวนามากมายมหาศาลเหลือเกินแต่มีข้อแม้ว่าชาวนาที่อยากรับความเจริญนะครับในแง่ของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยคุณต้องเลือกพรรค CPP แล้วสปอนเซอร์ในการสนับสนุนการสร้างเขื่อนเนี่ยหลักๆมาจากจีนแล้วพรรค CDP มาเป็นเอเจนซี่นะครับในการกระจายไอ้ความมั่งคั่งของเมกะโปรเจกต์เหล่านี้ไปอยู่ในกลุ่มชาวนาดังนั้นเนี่ยกองทัพชาวนาปริมาณชาวนามหาศาลเนี่ยจึงสนับสนุนหรือว่าจงรักภักดีกับทางฮุนเซนซึ่งเงินที่ได้มาในยุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมาจากจีนเป็นส่วนใหญ่คือถ้าจะทำลายระบอบฮุนเซนเนี่ยจะต้องทำลายรากของความเป็นไอ้เผด็จการพลังน้ำเผด็จการชลประทานซึ่งมันมีนักวิชาการอธิบายว่า
แต่ไหนแต่ไรมาในเคสของอารยธรรมกัมพูชานครวัดนครธม ครับ ที่คุณจะต้องสร้างบาราย สร้างโครงข่ายชลประทานจำนวนมาก แล้วจะต้องมีเผด็จการรวมศูนย์ เพื่อเมนเทนโครงข่ายเหล่านี้อยู่เนี่ยทำให้รัฐมันซีวิไลเนี่ยนะครับฉันใดก็ฉันนั้นตกมายุคปัจจุบันซึ่งมันหลังพระนครไปมากแล้วนะครับระบอบฮุนเซนก็มีแง่มุมแบบนี้อยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าไทยอยากจะลบชนะฮุนเซนหรือว่าตัดแขนตัดขาฮุนเซนเนี่ยเรื่องสแกมเมอร์ผมเห็นด้วย ครับ แต่ว่าอีกมิติหนึ่งเนี่ยคือเรื่องเนี่ยแหละครับเรื่องยุทธศาสตร์จตุโกณของพนมเปญซึ่งเสา1 ใน 4เนี่ยมันคือปฏิรูปทางการเกษตร แล้วก็มีจีนเนี่ยเข้ามาช่วยเยอะ และตอนเนี้ยอภิมหาโครงการของเผด็จการชลประทานพลังน้ำตัวเนี้ยมันคือคลองฟูนันเตโช ซึ่งก็เดินหน้าบ้างสะดุดบ้าง แต่เอาเป็นว่าจีนเข้าไปอยู่ในกระบวนการลงทุนพัฒนาตัวนี้แน่นอนนะครับ ลึกซึ้งเป็นไงพี่เทพไทยนะอาจารย์ดูภาพเขาข้อมูลแน่นนะ นั่นนี่เขาไปศึกษาเรื่องชลประทาน ผมรู้แต่ชลประทานประเทศไทยแค่นั้นแหละ ชลประทานเขมรเนี่ยผมไม่รู้ แต่ว่าชลประทานประเทศไทยเนี่ยผมรู้อย่างเดียว รู้ ว่า ว่า ขุดลอกตอนหน้าน้ำหลากแล้วก็ไม่มีใครดำน้ำไปวัดปริมาณดินได้แล้วก็เบิกงบประมาณกันได้เต็มที่ อันนี้เทคนิคเราสูงกว่ากัมพู ทุก ชา ว่า ใช่ไหม เราฉลาดกว่ามันต้องประเทศไทยเราคุณไม่ต้องห่วง คุณไปดูกรมชลประทานเวลาขุดลอกปั๊บเนี่ย ครับ หน้าแล้งไม่ขุดลอกหรอก เพราะว่าเห็นนะวัดง่ายไงไปขุดลอกหน้าน้ำท่วมขุดจ้วงปั๊บตอน2-3 ทีใช่ไหมเขาไปขุดจ้วง2-3 ทีปั๊บแล้วก็ไปเบิกตังค์ใครจะดำน้ำไปวัดปริมาณน้ำปริมาณดินว่ามันขุดไปเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ครับ ฉลาดคุณไทยอะ มีคุณผู้ชมท่านบอกว่า ทินอย่าเถียงเดี๋ยวไข่กระดก มันคืออะไร ก็ในเทพไทยไข่กระดก อ๋อสำนัก นัก แม่นนะคุณผมแม่น ถ้าแม่นใช่ไหมงั้นผมเอาโพลนี่มาผมขอต่อแล้วนะฮะ มา การเมืองไทยกันหน่อยแล้วกันอันนี้กัมพูชาไทยกัมพูชาพอประมาณ แต่ว่าการเมืองไทยจะมีผลกระทบระหว่างไทยกับกัมพูชาแน่นอนนะกัมพูชาก็เฝ้าติดตามเราอยู่ว่าสุดท้ายสุดเนี่ยพรรคไหนจะขึ้นมาพรรคไหนจะเป็นรัฐบาล คนไหนจะเป็นนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะเป็นยังไงเขาติดตามอยู่แล้ว เพราะมันมีผลกระทบกับเขาด้วยถูกต้องไหมฮะว่าถ้าพรรคนี้ขึ้นมานโยบายการต่างประเทศจะเป็นอย่างไร คราวนี้ไปดูหน่อยนะครับทางด้านของนิดาโพลผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสนะครับเอาเป็นของนายกรัฐมนตรีก่อนแล้วกันนะครั้งที่ 4 ที่เขาทำมาของนิดาโพลนะครับเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่เขาจัดทำโพลมันมีวันที่ไหมตั้งแต่วันนั้นอาจารย์สุวิชามาจำได้ไหมที่บอกว่ากำลังจะทำแล้วก็เนี่ยออกมาแล้วอันนี้คืออันนี้เลยนะครับบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับปรากฏว่า 40.6% คืออะไรรู้ไหมฮะยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้วอีกไม่นานนะเซนองเราจะเลือกตั้งกันนะคือเขาไม่เห็นภาพของนายกรัฐมนตรี 40.6% เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะของที่เขาทำโพลมานะครับคุณผู้ชมอันดับ 2 คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนอยู่ที่17.2%ก็คือ 17.2%ต่อกันที่อันดับ 3 13.32% คือคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยต่อลงมาครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยจากพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 10.76% และอันดับ 5 จากเพื่อไทยฮะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์6.28%คราวนี้ประเด็นอยู่ตรงเนี้ยฮะประชาชนเริ่มลังเลหรือเปล่าคือตัวเลือกงงเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ยโทษที 27 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม27.28 ใช่27.28ครั้งที่ 3 ยังบอกว่า 27.28% ยังไม่เห็นใครเหมาะสมอ่ะและพอมาถึงวันนี้ครั้งที่ 4 มันขึ้นมา 40.6 เลยอ่ะโอ้โห มันถอยหลังไปเยอะมาก โอ้อันเนี้ย แต่เมื่อก่อนเนี่ยก็ตัดสินใจได้แล้ว ที่ไม่ตัดสินใจไม่ได้มีแค่ 27% แต่ตอนเนี้ย พอทำไปทำมา 40 กว่าเกือบ ไม่ ครึ่งหนึ่ง คือเขาไม่รู้จะเลือกใครเป็นนายกดีกว่า ถ้าสมมติถ้าจะเลือกนายกในใจของเขาอ่ะคุณเทพไทยมองยังไง ก็ถ้าคุณไปดูตัวเลขของตัวบุคคลเนี่ยลดลงทุกคนเลยอ่ะนะครับคุณเท่งเนี่ยจาก 22.80 เนี่ยลดเหลือ 17 7.2 คุณอนุทิน 20.44 เหลือ 12.32 ใช่ไหมล่ะอะไรเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคือในสถานการณ์ในช่วงเนี้ยช่วงที่ตั้งคำถามเนี่ยคือมันมีปัญหาไงมันมีปัญหาของทางพรรคการเมืองอย่างคุณเท้งเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละมันมีกระแสเรื่องโหวตให้กับคุณอนุทินแล้วก็โหวตฟรีแล้วก็คุณอนุทินหักหลังใช่ไหมเบี้ยวบ้างอะไรบ้างอ้าวสถานการณ์ชายแดนทหารที่มีบทบาท
คนก็เอาเรื่องประเด็นที่เป็นวาทกรรมเก่าๆของพรรคประชาชนเนี่ย ครับ มีทหารไว้ทำไมมายุแย่บ้างทหารไอ้ที่โพสต์เรื่องทหารส้นตีนบ้างอะไรบ้าง โอ้ มันก็เลยทำให้คะแนนนิยมเนี่ยมันลดลง พอของคุณอนุทินคุณก็เห็นเนี่ยจากเมื่อก่อนเป็นนายกคะแนนมันพุ่งสูง พอเจอน้ำท่วมหาดใหญ่ล้มเหลวแก้ปัญหาไม่ได้คนก็ด่ากันทั้งเมืองเขาคะแนนก็ลดใช่ไหมพอมีแก๊งสแกมเมอร์จะปราบแก๊งสแกมเมอร์ภาพก็หลุดออกมาอีกภาพไปกินข้าวกับเบนซามิดอะไรหลุดออกมาคือมันมีแต่ภาพลบไงภาพลบมันเลยทำให้ลดคะแนนลดพอลดก็ไปอยู่ตรงไหนก็ไปกองอยู่ที่เลือกใครยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ไงการนี้ที่มันเพิ่มสูงคนเดียวก็คือคุณอภิสิทธิ์10 กว่า เขาเพิ่งมาคุณอภิสิทธิ์ เพราะไอ้ที่ผ่านมาของประชาธิปัตย์มันต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แล้วไง พอคุณอภิสิทธิ์มาหน่อยนะอันนู้นมันราบกับดินแล้วแค่นี้อภิสิทธิ์ลุกขึ้นนั่งก็สูงแล้วไง อันนี้ก็เหมือนกันไง อย่างนั้นเหรอ พอคุณอภิสิทธิ์ก็จากคุณดูจากเท่าไหร่จากหนึ่ง ไม่แต่อันนั้นผมเข้าใจว่าการทำโหวตครั้งที่3โพลครั้งที่ 3ท่านอภิสิทธิ์ยังไม่ อยู่ใน ยังไม่ สปอตไลท์ ยังไม่ได้สปอตไลท์ 1.04 ตอนนี้ 10 ไงคราวนี้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในวันก่อนเนี่ยที่มันไปที่เคยเลือกคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหมไปเลือกพรรคการเมืองอื่นแต่พอนี้พอคุณอภิสิทธิ์มาปั๊บก็เฮ้ยกลับมาหาคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์เลยโด่งขึ้นมาไงอันนี้อะไรเหตุผลที่มันไปกองอยู่ในฝ่ายที่ยังไม่รู้จะเลือกใครเนี่ยสูงมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะถามเสนงกับอาจารย์ดุลยภาคนะครับว่าประเด็นไทยกัมพูชาเนี่ยน่าจะเป็นนโยบายอีกอันหนึ่งของพรรคการเมืองต่างๆ ที่จะใช้ออกมาหาเสียงถูกต้องไหมครับอันเนี้ยเดี๋ยวได้วิเคราะห์กันนะแต่ผมถามคุณเทพไทย ครับ ก่อน เอาอย่างงี้ เอาอย่างงี้ที่ยังไม่เลือก 40%เนี่ยนั่นหมายความว่าเขากำลังรอดูนโยบายแล้วรอดีเบตก่อนไหม ใช่ รอดูดีเบตได้ไหม ถูกต้องรอ คือไอ้คนนี่มันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะไอ้ที่จะเป็นนายกอยู่นะ ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยมีอยู่นี่แหละเพิ่มมาก็ธรรมนัสสักคนหนึ่งนั่นแหละพูดมากไม่ได้ธรรมนัสจะไปพูดมากแต่ว่า ไม่อยากไปพะเยา ไม่อยากไปพะเยาไม่อยากไปกินกาแฟไม่อยากกินข้าวที่พะเยา โอเค แต่ว่าบิ๊กไอนฤมลก็บอกว่าธรรมนัสจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคกล้าทำเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ในโฟกัสนี้ด้วยนะเพราะนโยบายเอางี้ว่าผมว่าตอนนี้นโยบายนะอันดับแรกนะหนึ่งเรื่องปราบแก๊งสแกมเมอร์คุณจะเอายังไงพรรคไหนมีนโยบาย2เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาคุณมีเรื่องนโยบายความมั่นคงคุณจะเอายังไงแล้วค่อยมาปัญหาปากท้องคุณไปดูก็แล้วกันโพลตอนนี้นะปัญหาเรื่องความมั่นคงเนี่ยอันดับ1เรื่องแก๊งสแกมเมอร์และปากท้องเมื่อก่อนในปากท้องเสร็จแล้วยาเสพติดใช่ไหมตอนนี้เนี่ยถ้าเรียงลำดับนะแล้วก็ฤดูการหาเสียงที่จะถึงนี้เนี่ยนะแล้วสถานการณ์เป็นแบบนี้นะเรื่องความมั่นคงอันดับ1พรรคไหนก็ตามเสนอเรื่องความมั่นคงแล้วก็ประชาชนมั่นใจคะแนนคุณจะได้ เสนงเห็นด้วยไหมครับประเด็นนี้ ก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้ที่บอกว่า 40%เนี่ยเขายังไม่ตัดสินใจ ใช่ยังไม่ตัดสินใจ ผมคิดว่าใกล้ๆเนี่ยอย่างที่คุณถึงว่าก็คือมีการดีเบตกันเราก็จะตัดสินใจตรงนั้นนะครับซึ่งมันต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องคะแนนพรรคอีกทีหนึ่งอันนั้นค่อยว่ากัน แต่ผมยังเชื่อว่า 40เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2-3 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือฝ่ายที่อย่างได้สายคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นที่พึ่งพิงของสายอนุรักษ์นิยมเก่าซึ่งเดินไปแตกไปอยู่ที่ท่านพลเอกประยุทธ์นะก็จะกลับมาตรงนี้อันนี้ผมเชื่อว่าทางวิสิทธิ์จะได้เยอะกว่านี้ถึงสุดท้ายนะครับแต่ตรงกลางนี่ผมยังสงสัยอยู่ว่าท่านอนุทินจะไปได้ยังไงเพราะว่าไม่งั้นฉะนั้นถ้าคะแนนแค่นี้นะตั้งรัฐบาลสู้ยากนะเพราะท่านกำลังหาเสียงเรื่องของการใช้เรื่องความขัดแย้งใช่ไหมเราจะได้เสียงแต่มันกลายเป็นตกนี่ต้องดูอีกรอบหนึ่งอีกไตรมาสหนึ่งอีกช่วงหนึ่งนะว่าจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นแล้วยังส่งนี่ปั๊บนึงจบละเรื่องที่ว่าเราจะมีการลบกันแล้วทางภูมิใจไทยจะได้คะแนนหรือเปล่าเนี่ยคือจบแล้วส่วนทางประชาชนเนี่ยเขาส่งเขานะเขาคุณลงไปผมก็ลงคุณขึ้นมาผมก็ขึ้นเขาอยู่เบอร์1อยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ค่อยน่าห่วงอะไร นโยบายความมั่นคงจะเป็น1นโยบายหลัก ใช่ และเสนงคิดว่าอันนี้ไม่ต้องคือเราคุยกันนะเราถกกันนะเสนงคิดว่าเขาควรจะมีคือไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยควรจะชูนโยบายความมั่นคงในรูปแบบไหนที่จะทำให้เขาได้คะแนน คือตอน ถามอาจารย์ดุลยภาค คือ ด้วย ตอนนี้มันจะจบแล้วนะเรื่องกัมพูชาเนี่ยถ้าคุณเผลอไปอยู่นานไปจะมีปัญหาเป็นเรื่องสแกมเมอร์เป็นเรื่องอื่นด้วยเยอะแยะไปหมดนะเรื่องทางใต้ก็ใช่เรื่องต่างๆเรื่องเป็นภาพรวมทั้งหมด แล้วคนที่เสนอเรื่องนี้จะทำให้คนไทยรู้สึกว่าเขายากลำบากกับเรื่องความขัดแย้งต่างๆมาเยอะแยะเขาอยากจะจบพูดง่ายๆคนถ้าอยากจบอยากเลิกก็ทีเรื่องต่างๆเหล่านี้คนที่เสนอได้ดีสุดเนี่ยก็จะได้คะแนน อาจารย์ดุลยภาคครับ ครับผมคิดว่าแนวโน้มการเมืองไทยจะเป็นการเมืองแบบเอียงขวานะครับก็คือ
รักชาติกระแสชาตินิยม ก็เป็นเทรนด์ในหลาย ๆ ที่รอบโลกแม้กระทั่งการเมืองสหรัฐอเมริกาเองใช่ไหมครับพลังของโดนัลด์ทรัมป์ในการหาเสียงก็ทำให้สหรัฐกลับมาผงาดอีกครั้งสหรัฐอเมริกาต้องมาก่อนอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันก็พอเทียบเคียงกันได้ การเมืองไทยกำลังจะเป็นแบบนี้นะครับโดยเฉพาะกระแสความขัดแย้งกับไทยกัมพูชาล่าสุดก็คิดว่าพรรคการเมืองที่น่าจะโกยคะแนนได้เนี่ยคือผมว่าทางด้านภูมิใจไทยก็มีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่พี่ ๆ ว่ามา แต่ว่าเราก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นการขยับของท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับเข้ามาที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ แคนดิเดตหรือเปล่าไม่รู้ ก็ยัง เห็นว่าจะเสนอเนี่ย จะเสนอ ครับผมถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านอนุทินก็อยากจะให้บทบาทการต่างประเทศของเราเด่น ซึ่งอยู่ในนั้นเนี่ยคือการสู้กับกัมพูชาด้วยก็ใช้ท่านศรีศักดิ์เนี่ยขึ้นมาเรียกคะแนน แต่จะได้หรือเปล่าผมไม่รู้ รอรอบหน้าเลย นะครับต้อง รอบหน้าจะ ต้องรอรอบหน้า แต่ว่าผมสนใจตะกี้คุยกับพี่เทพไทยนอกรอบ คือ ผมสนใจพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะว่าท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านเน้นเรื่องประชาธิปไตยโดยสุจริตนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งก็เป็นธรรมาภิบาลต่อต้านอะไรที่เป็นเทาๆการบริหารประเทศต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นอีกอิชชูหนึ่งที่สังคมไทยก็ให้ความสนใจ แล้วคุณอภิสิทธิ์เองนะครับก็ผมคิดว่าในสายตาคุณเซนก็คงจะนั่งไม่ค่อยติดเหมือนกัน อ้าวเหรอฮะ ที่ผมพูดแบบ ปี นี้ 54ไงปี54 ศึกพระวิหารปี 54 นะครับนะครับว่าผมว่าอันนี้ก็เป็นภาพลักษณ์ของคุณอภิสิทธิ์ส่วนของลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคือแกก็พยายามจะผลักดันให้ประชารัฐเป็นเซ็นเตอร์ของอนุรักษ์นิยม แต่ผมคิดว่ามาวันนี้ทั้งฐานคะแนนหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็อาจจะลำบากพอสมควร แม้ว่าลุงป้อมจะมีคอนเน็กชันจากบ้านป่าต่อไปถึงท่านเตียบันอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีตัวสปริตออกมาคืออย่างของท่านชัยวุฒิเรื่องของพรรครัฐชาติใช่ไหมครับว่าเป็นอนุรักษ์นิยมมาก ๆ แล้วก็พลเอกรังสีอย่างเงี้ยที่ชูเรื่องเศรษฐกิจกับความมั่นคง อันนี้ผมคิดว่าก็อยู่ในกลุ่มก้อนที่น่าจะวิเคราะห์เหมือนกันว่าจะโกยคะแนนมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือคะแนนของพรรคเอางี้ว่า คะแนนตัวบุคคลเนี่ยมันจะวูบวาบ บูบาบ วูบวาบเพราะมันดูไม่ได้แล้วแต่อารมณ์ ต้องดู เอาคะแนนเป็นพรรค เอาพักใช่ไหม คะแนนพรรค พี่เทพไทยพูดพักใช่ไหมครับ ใช่ ทีมงานผมจัดมาให้นะฮะ เอาเลย ต้องชมทีมงานผมหน่อยนะฮะ ฉลาดเก่งขนาดคุณอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนที่เวลาคุณยอโดนัลด์ทรัมป์อะ ยอไปยอพวกนี้บ้ายอผมรู้อยู่แล้วนู่นขยับมาไม่หยุดแล้วนู่น โอเค เปิดมาดูหน่อยครับ อ่า อันนี้ฮะคุณผู้ชมครับพรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนในวันที่เขาทำโพลนะฮะคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าขึ้นมาอันดับหนึ่งเหมือนกัน ยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ครับ ใช่ คุณเทียบใจ ใช่ 32.36%ส่วนรองลงมานะครับ 25.28%ก็คือพรรคประชาชนที่เขาจะสนับสนุน แต่อันดับ 3 ขึ้นมา ครับ พรรคประชาธิปัตย์ฮะ 11.80% ครับ รองลงมาอันดับที่ 4 ก็คือพรรคเพื่อไทย 11.04% ก็คือใกล้กับพรรคประชาธิปัตย์มาก ๆ เลยนะครับ ส่วนอันดับ 5 นี่เสนง ครับ เนี่ยพรรคอันดับ 5 ภูมิใจไทยตกไปที่อันดับ อันนี้ 5 9.92% นั่นหมายความว่าคุณอนุทินเนี่ยจะเล่นเรื่องไอ้ปัญหาความมั่นคงเนี่ยจะขึ้นไหมตัวนี้เป็นตัวชี้ ถ้าไม่ขึ้นนะจบ คือนี่คะแนนพรรคนะ นี่คะแนนพรรคอันนี้ พรร คือตั้งแต่ คะแนนนิยม วันที่4ถึง12ธันวาคมที่เขา คะแนนนิยมของพรรคแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเอาคุณดูแล้วกันเนี่ยพรรคนี้นะมีอยู่หนึ่งพรรคที่ไม่มีคะแนนป๊อปปูล่าเลย คือ แต่ละในความเป็นจริงเนี่ยเขาได้คะแนนเยอะคือพรรคกล้าทำไม่ว่ากล้าทำไม่มีนะเอาแต่ว่าพรรคกล้าทำนี่เขาดูว่าเอา เดี๋ยวมาเยอะแน่ ดูอันดับ4นะมานะเพราะอะไรอันนี้นี่ก็คือว่าคะแนนป๊อปปูล่าโหวตที่100คนที่เขามาแชร์กันพรรคที่เขาไม่มีคะแนนป๊อปปูล่าโหวตเนี่ยเขาไม่เอาเขาไปเอาคะแนนสสเขตอันนั้นคือประเภทยิงแม่นใช่ไหมมีกระสุนดินดำ ดินดำด้วย กระสุนดินดำนี่ต้องยิงไงยิงแม่นล็อกเป้ายิงคุณเห็นไหมล่ะเลือกตั้งปี66พรรคภูมิใจไทยได้70คนปาร์ตี้ลิสต์3คนเองนอกนั้นเขตทั้งนั้นล็อกเป้ายิงเข้าเป้าหมดรอบนี้ก็เหมือนกันพรรคกล้าทำอาจจะได้ปาร์ตี้ลิสต์คน2คน แต่ว่าทำไมเขาประเมินว่าได้40เขตล่ะเพราะเอาสสเขตตอนนี้คุณก็เห็นสสเขตย้ายพักกันเป็นว่าเล่นตลาดนัดวัวควายเปิดขึ้นชั้นใดตลาดนัดสสก็ชั้นนั้นมาเปรียบเทียบ ก็ชั้นนั้นแล้วคุณก็เห็นนี่ดูดบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านใหญ่ในจังหวัด2จังหวัด2บ้านในจังหวัดรวมกันไป รวมมาอยู่ที่เดียวเท่านั้นไม่พอบ้านไม่พอดูดทั้งพักเอามากันทั้งพักอีกยกพักมาอีก
คุณเห็นไหมล่ะ เพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้นักการเมืองเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเขาต้องการที่จะมาอยู่พรรคที่อยากเป็นที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลเพราะเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งไง อุ้ย ก็คุณบรรหาร ไม่ บอก ใช่ไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านเขาไม่ได้มีอำนาจในการบริหารเขาอยากจะมาเป็นบริหาร เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่คุณบรรหารพูด อ๋อ เป็นประวัติศาสตร์ โอเค ว่าอยู่เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งแล้วมันก็อยากจะมาอยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมล่ะแล้วมันอ้างว่าโอ้ที่ย้ายมาโดยเพราะอุดมการณ์ อุดมการณ์บ้าอะไรคุณดูเนี่ยบางคนย้ายทุกสมัยนะทุกสมัย แล้วผมไม่เคย อุดมการณ์เปลี่ยนไงพี่เทพไทย อุดมการณ์หรืออุดมสมบูรณ์คุณเอาไว้แน่ มันมีบางท่านบอกว่าผมเป็นรัฐบาลตลอดเวลา ใช่ไม่เคยเป็นฝ่าย ไม่ ค้า เป็น น ฝ่ายค้านเห็นป่ะจำได้ป่ะ ใช่ใช่ แล้วคุณไปดูเอาคุณไปดูกับการที่ย้ายพักนะถ้าหากว่าย้ายโดยอุดมการณ์มันก็ต้องมีบ้างจากใหญ่ไปเล็กจากเล็กไปใหญ่ตามอุดมการณ์แต่ตอนนี้ไม่มีนะไปหาพักใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไปหาพักที่มีทรัพยากรเรื่อยๆ มีความมั่นคง การนั้นเข้าไปไม่ใช่อุดมการณ์เอาแต่ความมั่นคงเพราะคุณเห็นไหมล่ะแล้วก็ประเภทเขาเรียกว่าอะไรนะพอมีอุดมการณ์ปั๊บเนี่ยนะเข้าไปก็บอกว่าที่ผ่านมาที่ผมจำเป็นต้องไปนะเพราะอุดมการณ์มันตรงกัน ผมยังไม่เห็นตรงไหนอุดมการณ์ตรงกันพอคุณเข้าไปปั๊บพอไปที่ซ้อนปั๊บเนี่ยคุณไปหาพรรคอื่นอีกแล้ว แล้วคุณไปไม่รู้กี่พรรคแล้วทำไมอุดมการณ์มันตรงกันหลายพรรคมากคุณทินผมเนี่ยเป็นนักการเมืองมา20 ปีนะผมรู้สันดานนักการเมืองนะ อุ้ยอะ ผมรู้จักผมรู้ว่าพวกนี้ผมไม่เคยเห็นนักการเมืองคนไหนนะย้ายจากพรรคที่มีเงินแล้วไปพรรคที่ไม่มีเงินไม่มีแต่พรรคมีเงินน้อยไปหาพรรคมีเงินมากมีพรรคที่ค่าตัวสูงไล่ไปเรื่อยๆทั้งสิ้นคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้นะไอ้คะแนนนี่คือคะแนนป๊อปปูล่าโหวตคือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ไม่ใช่จุดชี้ขาดคือเขตเพราะเขตมันเยอะ400 คน แปลว่าเขาแก้ปัญหาความมั่นคงได้ความมั่นคงไงแล้วก็จะได้เขตด้วย อาจารย์ดูภาพเราสมมติสิทธิ์ในการคอมเมนต์ได้ไหม ครับ ไม่นี่คุณเดี๋ยวพูดให้มันตาสว่างมาแล้วชัดเรื่องประเด็นน้ำนะแล้วพอยิ่งบัตร2 ใบแบบนี้นะมันง่ายอีกไอ้พวกนักยิงนะ นักยิงกันนักยิง ถ้าคุณชอบพรรคประชาชนคุณเลือกบัตรนี้ไปคุณชอบประชาธิปัตย์คุณก็เลือกบัตรนี้ไปเพราะมันมีบัตรปฏิริษีเนี่ยแต่ว่าไอ้สสเขต ขอหน่อย ผมนะครับผมให้1,000ผมให้2,000นะครับชาวบ้านก็มีความรู้สึกไม่ผิดไงไอ้พรรคที่เราชอบเราก็เลือกไปแล้วไงได้สนองตอบไปแล้วไงอันนี้ก็ทำหากินหน่อยไงทำหากินไงมันจะเห็นนักการเมืองที่เป็นสสได้คะแนน 30,000 คะแนนแต่พรรคสังกัดได้ 2,000 มีคุณผู้ชมบอกพี่เทพพูดตรงดีพี่เทพถูกต้องที่สุด ชาวบ้านก็รู้ที่ผมพูดเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นแหละ คุณเทพไทยพูดซะเห็นภาพบางคนเรียกว่าป๋าเทพแล้วไม่ใช่ป๋าเทพโพงามนะป๋าเทพไทยเสนพงศ์ เทพไทยใครกระดกในแม่นไหมล่ะคุณ พี่เทพไทยแต่อย่างหนึ่งพี่อาจจะไม่ได้นะบวชตอนนี้มัน 10,000 กับอีก200 กว่าบวชเท่านั้นนะพี่ตั้งเป้าไว้ที่ 12,000 บวชใช่ไหม ไม่คุณไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดว่า2,000 คุณ 200นั้น อ๋อ12,000 200เพราะ12,000 อ๋อ12,200ผมว่า นี่คุณ เอาแค่ 12,000 นี่คุณนักการเมือง ก็นักการเมืองเก่าไงผมเอาแค่ 12,000 เพราะฉะนั้น10,000 กับ 200เนี่ย ใช่ได้ เปล่า เราคือแคปเซ ผมขออนุญาต พริ้วมากเลยพี่ พริ้วไหม พริ้วมาก เนี่ย พริ้วมาก พริ้วเนี่ย ฉลาดแกมโกง โอ้เราวิเคราะห์กัมพูชาคุณเซนเยอะจนพริ้วตามไม่แน่ใจ คุณเซนสู้ไม่ได้แล้วคุณเซนแย่แล้ว สู้ไม่ได้ แย่แล้ว ผมบอกอนุทินให้ตั้งผมเป็นที่ปรึกษาผมไม่เอาเงินเดือนนะแล้วไปสู้กับคุณเซนนะชนะน็อกเลย นะคุณผู้ชมคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะฮะคุณผู้ชม
โหวตกันต่อเนื่องถ้าคุณชอบคุณเทพไทยเขาบอกว่า10,000 กับ 200 แต่ผมเข้าใจว่าเป็น 12,000 นะฮะตอนนี้10,000 กว่าโหวตแล้วนะช่วยกันโหวตกันเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ อ๋อยายผมหน้าแตกกันดิ ไม่อยากให้หน้าแตก แฟนคลับเขาอยากให้ผมอยากให้ผมอยากให้คุณว่าผมพลิ้ว เนี่ย เอา2,000ไปเลย แฟนคลับเขาอยากให้พี่ดมนิดนึงอันนี้ฮะอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ 200หาว่าเราโมมีอีกเอา 2,000 ไปเลยนะ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงตลอดมาเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล5 ลิตรครับควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและแน่นอน Seagull Electric มีของมาให้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า3ท่านทำกับข้าวหรือเปล่านะฮะเสนงแต่นี่ครับนี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายครับจาก Seagull Electric นะครับพี่เทพไทยฮะอันนี้ โอ้นี่ อันนี้ให้ อันนี้ ให้ ใช่ คนที่ นะ บ้านทำ ให้จริงหรือว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วเอาคืน ให้จริงนะ ให้จริงโอเค ให้จริงให้จริง อย่าหลอกกันนะเว้ยผมถูกหลอกมาเยอะแล้ว จริงก็เปล่า ถูกนักการเมืองหลอกมาเยอะแล้ อั วน นั้น แน่ เฮ้ยใครจะไปกล้าหลอกพี่นะฮะต่อครับคุณผู้ชมครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องคิดถึงวันเกิดเลยนะครับอันนี้คือยาสามัญประจำบ้านที่ต้องมีทุกบ้านเลยนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆครับวันเกิดที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 Super Brake Grade Premium ครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 all in control ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมรถใช่ไหมต้องออกเดินทางหลายๆอย่างเช็คให้ดีนะฮะพวกยางล้อเบรกพวกนี้นะครับลองดูฮะ compact brake นะครับของดีครับต่อกันที่เซนงครับยาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำขาวครับขออนุญาตครับอาจารย์ดูภาพครับนี่ครับนี่ครับอันนี้ของดีครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทเท่านั้นฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical เพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยนะฮะยาธาตุน้ำขาวต้องตราห่านคู่49 บาทฝาสีฟ้าเท่านั้นครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวตราห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับนี่ฮะ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับการเชื่อมต่อก็ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับถ้าท่านสนใจครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ของ Tero Digital นะครับอย่าพลาดฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขนาดที่เราแสดงอยู่ในรายการตอนนี้อันนี้คือขนาด14 นิ้วเสนงอาจารย์ดูภาพนี่คือ14 นิ้วแต่เรามี2ขนาด2ไซส์ก็คือ14กับ16ถ้าเป็นสายแบบว่า มีใหญ่กว่านี้อีกอะ ใหญ่กว่า พี่เทพไทยชอบดูจอปะล่ะพี่ชอบดูหนังแนวไหนปะครับ ชอบใหญ่ๆ ถ้าชอบใหญ่ๆ จอใหญ่ชอบจอใหญ่ 16 นิ้วฮะ จอเล็กไม่ชอบชอบจอใหญ่ โอ้ยไปไม่ถูกแล้ว ต่อกันฮะฝั่งนี้บ้างฮะนี่ นี่ อาจารย์ดูผ้าครับขออนุญาต โอเคโอเค ส่งต่อนะครับอันนี้พี่เทพไทยอาจจะไม่ได้ซักผ้าเอง แต่อยากจะแนะนำนี่คือของดีครับคุณผู้ชมครับเสนงครับขอบคุณครับ นี่คือผลิตภัณฑ์จากบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพมากมายนะฮะในร้านค้าชั้นนำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะฮะนี่คือเราผลิตให้หมดเลยนะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับแอปดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นั่นหมายความว่าเทพไทยสำนักเทพไทยไข่กระดกอยากจะผลิตผงซักฟอกเป็นแบรนด์ของตัวเองไม่เลวนะติดต่อบริษัทนี้นะฮะบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจริงฮะทำแบรนด์ของตัวเองออกมาเลย โอ้ดี ดีไหม ลองดู
จะดูก่อนดูเรตติ้งก่อน ตอนนี้ เรตติ้งดีก็จะทำเลย ตอนนี้การโหวตขึ้นมาแล้วนะ ใช่ 10,000กับอีก700จะถึง 12,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจ พรุ่งนี้ละมั้งมึงรอวันรอพรุ่งนี้ อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมไปที่หน้าตะกร้าของ YouTube ตอนนี้นะฮะ YouTube Shopping กดเข้าไปครับ มันมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยนะฮะตอนนี้แต่หนึ่งในนั้นคือชนอโรมาทิกก็คือครีมทามือจากชนอโรมาทิกนะครับ พิมพ์คำว่า CHOL เนี่ยฮะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมผสมอยู่เลยนะครับ เป็นน้ำมันหอมระเหยแท้มือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติเพียวๆเลยนะฮะแท้เลยนะครับไม่มีน้ำหอมอยู่ในนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสินค้าที่ผมขายมาหลายปีแล้วนะครับ จริงๆ ผมขายในห้างสรรพสินค้าในศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียรวมถึง King Power ด้วยนะครับ ขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมจะรู้ทันทีเลยฮะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมันลดลง ผมรู้ทันทีเลยเพราะมันกระทบกับยอดของผม เพราะส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติให้การยอมรับไม่งั้นผมอยู่ศูนย์การค้า ดังๆแบบนี้ไม่ได้ เราขายมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณผู้ชมลองดูนะครับเป็นแบรนด์ของผมเองลองเข้าไปดูนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวเปิดใจเพราะเรามีผลิตภัณฑ์จริงๆ50 SKU นี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะจากน้ำมันหอมระเหยนะครับแท้ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือใน Shopee Lazada TikTok Facebook เข้าไปเสิร์ชได้เลยนะครับแล้วลองดูครับเปิดใจดูอันนี้คุ้มค่าครับสำหรับครีมทามือชนอโรมาทิกขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เทพไทยไข่กระดกมาอีกแล้ว รู้ได้ยังไง เนี่ย นี่เขารู้ได้ไงผมถามจริงไง เนี่ยผงซักฟอกตราไข่กระดก เทพไทยใครกระดกเขารู้ได้ไงอ่ะ เขา ว่าของจริงทำไมเขารู้เรื่องจริงผมอ่ะ ฮะคุณติ้นคุณไปบอกอ่ะหรือไงคุณมาฮะคุณมาเฉลยในรายการคุณ ผม ไง ไม่รู้ก็พี่เป็นคน แล้วก็รู้หมดแล้ว ผมบอก เทพไทย เอง ใครกระดกเนี่ยผมอุตส่าห์ปกปิดนะคุณ สำนักไข่กระดก โอ้ อ่ะคุณผู้ชมครับก็พูดคุยกันมาคือพี่เทพไทยก็ถ้าฟังการวิเคราะห์ของคุณเทพไทยดีๆนะถึงแม้จะออกแนวฮาแนวอะไร แต่ว่าถ้าไปฟังนัยสำคัญเนี่ยหลายๆเรื่องก็คือมีเหตุและผลของมันอยู่ แต่พี่เทพไทยเป็นบุคคลที่อยากจะ ไม่ผมอยากจะย่อยการเมืองแม่เครียด เพราะผมรู้ว่าความเครียดเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคมะเร็ง แต่เป็นบ่อกเกิดแห่งความตายโรคภัยไข้เจ็บมาจากความเครียดเพราะเราอย่าให้เครียดเพราะการเมืองมันเครียดอยู่แล้วเพราะเราคุยการเมืองให้มันสนุกอย่าให้มันเครียดอายุจะยืนจะได้อยู่ยาวๆไง โอเค นี่คุณจัดรายการกับผมบ่อยๆนะคุณอายุยืนถึง120 ปีอ่ะจริง อาจารย์ดุลภาคน่าจะอยู่110 ปีเหมือนกัน ไม่ก็อยู่กับผมบ่อยๆนะเพราะคุณรู้ไหมว่าอะไร ฮะ เพราะหมอดูเนี่ยบอกผมว่าผมเนี่ยอารมณ์ดีอย่างนี้เนี่ยอายุยืนถึง120 ปี แล้วก็เขาทำนายอีกนะ ว่าอายุ 90 เนี่ยเพิ่งจะไอครั้งแรก ไอกระซอกกระแซกในครั้งแรก อ๋อเหรอฮะ อายุ 92 เนี่ยหมอดูบอกให้ระวัง อ่า เรื่อง ทำไม ปัญหาชู้สาว แล้วก็บอกว่าถ้าแก้เคล็ดอันนี้นะ ให้ไปบวชสักพรรษาหนึ่งแล้วคุณไม่เชื่อป่ะสำนักเทพไตรไข่กระดกนะ ผมไม่รู้ เหรอ ผมฟังฮะแต่ว่าคุณทรูพีนะฮะขอบคุณมากที่ทักมาบอกว่าทินพูดน้อยๆหน่อยจะฟังผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นน่ะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมจะเอาคำแนะนำของคุณทรูพีผมจะไม่พูด เหรอ จะพูดให้น้อยแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญพูดทั้งรายการ รวมถึงขายของด้วย ให้พี่เทพไทยช่วยผมขายของ จริงเหรอ เขาบอกเองว่าให้ผมพูดน้อยเขาอยากฟังพวกคุณเขาไม่อยากฟังผม ผมทำตามครับพี่ทรูพีขอบคุณมากที่แนะนำดีเหมือนกัน ผมจะได้เหนื่อยน้อยลงหน่อยพี่เทพไทยจัดเลยฮะ ก็ขายเนี่ยเหรอ ไม่มีอะไรผมโยนให้พี่เล่น เดี๋ยวไม่เดี๋ยวรายการเดี๋ยวสินค้าก็เจ๊ง ผมขายรายการสินค้าก็เจ๊ง คุณผู้ชมวันเนี้ยเราได้มุมมองจากทหารนะครับ ที่ผมทราบนะท่านรู้เรื่องของการทหารน่ะดี และมีบางสิ่งบางอย่างท่านก็สงวนในการออกมาพูดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดบนโต๊ะเนี่ยมันอยู่ในกรอบขอบเขตที่พูดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดเผยอะไรมากเพราะว่าชาวกัมพูชาโดยเฉพาะคุณเซนคงดูรายการเราอยู่เพราะเคยดูรายการแล้วเคยแคปไปนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองของท่านเป็นประโยชน์ อาจารย์ดุลภาคเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์ท่านศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประเทศ CLMV รวมถึงกัมพูชาได้ดี แล้วก็มีมุมมองวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอแนวทางที่ดีวันนี้ครบมิติสองท่านนี้นะครับส่วนคุณเทพไทยมิติของอดีตนักการเมืองเพราะเขาผันตัวเป็นนักวิชาการนักวิเคราะห์การเมือง อิสระและตรง อ่า และเป็นธรรมเป็นกลางที่สุด และเป็นธรรมและเป็นกลางที่สุด ก็จะมีมุมมองจากคนที่เคยอยู่ในการเมืองมา 20 ปี และมองจากข้างนอกเข้ามา และพูดแบบตรงไปตรงมาโดนใจใครหลายคน และ
น่าจะเป็นหนึ่งในน้อยคนที่กล้าพูดตรงๆแบบจริง ๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเองก็ถือว่าผมไม่ใช่นักการเมืองแล้ว ไม่เวลานักวิชาการพูดเนี่ยนะพูดเวลาพาดพิงไปถึงนักการเมืองเนี่ย ครับ นักการเมืองมันจะท้านักวิชาการบอกคุณดีแต่พูดแน่จริงคุณมันสมัครสสดิแน่จริงคุณมันสมัครดิคุณพูดอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยนะกับผมมันไม่กล้าท้าไงเพราะกูเป็นมา 20 ปีแล้วกูไม่เคยสอบตกไงกูได้ที่ 1ตลอดไง โอเค มันไม่กล้าท้าผมหรอก ชัดเลย ผมก็เลยพูดได้เต็มที่ไง เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ท่านผู้เชี่ยวชาญในแต่ละมุมของแต่ละท่าน ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยกับคุณผู้ชมที่รับชมข่าวสาร แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราปกป้องอธิปไตยของเรา เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ถึงแม้เราจะมีคอมเมนต์แย่กันอะไรพวกนี้นะ ไอ้นี่มันเขาเนี่ยโอ้ยขำจนปวดท้องไอ้กินยานี่ได้ไหม ส่งไปให้เขาหน่อยได้ไหมนะไอ้ยาต้านน้ำขาว อันนี้ช่วยขายของผมนะ อันนี้ช่วยขายคุณบอกว่าช่วยขายไงผมก็แอบเอาประเด็นนี้มาขาย ขอบคุณครับ โอ้ยขำจนปวดท้องเลย สนุกอ่ะเขาปวดท้องมากกินได้ไหมกินได้ไหม ได้ ยาต้านเนี่ยนะ ไป หรือว่าวันเกิด ราคาได้หมด ใช่ไหม 49 บาทเนี่ยนะฮะไปหาซื้อได้ โอเค คุณผู้ชมครับ ขาย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าเราคงเห็นภาพรวมของการเมืองของประเทศไทยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันมาถึงจุดที่ผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้สึกเบื่อกับการเมืองเหมือนกัน แต่เราก็ยังต้องเดินหน้า เรายังต้องมีรัฐบาลยังต้องมีพรรคการเมืองที่จะมาบริหารประเทศ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับในปี 2569 ชะตากรรมของประเทศอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่จะกำหนดชะตากรรมของประเทศ มิติทางทหารถูกต้องไหมฮะ ครับ มิติทางการเมืองระหว่างประเทศ มิติของการเมืองภายในประเทศเอง เศรษฐกิจปากท้อง ทุกอย่างมันอยู่ที่มือเรา เพราะฉะนั้นเราจะเสิร์ฟข้อมูลดีๆ จากหลากหลายแหล่งคุณผู้ชมตัดสินเอาเอง และนำข้อมูลไปย่อย และวันที่ท่านไปกาวันที่ 8 กุมภาพันธ์เรามาร่วมกันกำหนดประเทศให้เดินไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น เราเสียเวลามากพอแล้ว กับหลาย ๆ เรื่อง ไปดูโหวตกันหน่อยนะครับ ถึงแม้จะไม่ถึง1 เข้าเป้าไหมเข้าเป้าไหม ถึงแม้จะไม่ถึง 12,000 โหวต เท่าไหร่ 11,000 กว่า 11,200 ก็ได้ 200 อีกมีแถมมา200 อีกเอา โอเค มาดูกันหน่อย นี่คุณคิดว่าการประทะจะจบลงก่อนสิ้นปีได้หรือไม่ ได้อยู่ที่ 56%ไม่ได้อยู่ที่ 27%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 17%โอเค เสียงส่วนใหญ่ ได้ คิดว่าได้เหมือนกับที่ทั้ง ไม่เอา 3 ท่านวิเคราะห์นะครับ ขอบคุณนะฮะผู้ร่วมรายการของทั้ง 3 ท่านมากๆนะครับเสนงครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ประเทศไทยขอบคุณครับ สวัสดี คุณ ครับ อาจารย์ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาทุกการโหวตและทุกการติดตามนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับ รับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึง